ขอเจริญพรและเจริญพรทานบดีผู้มีเดนามดังต่อไปนี้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งซึ่งประกอบไปด้วยคุณรัชนีวิภาปุ้ยพันธวงศ์คุณสุจัญญาพาพักพานิชกุลคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณมนัสนันเทียนผาสุขผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันวาและคุณปนศเสนีวงศ์ณอยุธยาขอเจริญพรทานบดีที่มีรายนามได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งตามลำดับขอเจริญพรครับในช่วงที่เจ้าภาพจุดเครื่องบูชายิ่งนะครับก็ขออนุญาตอ่านรายนามเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพกันเทศมหาชาติในวันนี้นะครับ2 วันนะครับตั้งแต่วันที่27 28 2 วันก็มีแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้านะครับเป็นเจ้าภาพมอบถวายปัจจัย 15,000 บาทนะครับเป็นเจ้าภาพกันเทศมหาชาติคุณแม่สุจัญญาพาภักพานิชกุลคุณกันพิอรสวรรณและคุณพันสวรรณนฤมิตรนะครับ 215,000 บาทคุณเกรียงศักดิ์คุณสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลที่วัดยานาวานี่เป็นเจ้าภาพกันเทศมหาชาติ 338,900 บาทดร.ชวีวรรณคำพา 100,000 บาทคุณสายพินพหลโยธิน 89,000 บาทคุณมยุรีรัตโนภาส 26,000 บาทคุณพัชรีหลินวัฒนา 23,200 บาทคุณเยาวมานวัชระเรืองศรี 10,000 บาทคุณพระขมลสุขหนุน 39,000 บาทเจริญพรคุณสวัสดิ์ปุ้ยพันธวงศ์เป็นผู้นำบุญในการจุดเทียนส่งธรรมขอเจริญพรลำดับถัดจากนี้น้องๆเยาวชนจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยจะได้เป็นผู้นำบุญในการกล่าวคำอาราธนาธรรมเพื่อเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายให้พระสงฆ์องค์พระธรรมกถึกได้ทำหน้าที่ในการเทศนาสันติทัสสตาปราชักขาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวันเตสุอันยมันยังสัมโมทนิยังแก่ทางแก่เทเทนสุสักโกเทวราชาจินเตเฮสียังเวทสันตรมังหานราชาโยโชชังไกสาปัทวิงอุณนางเทศตวาทาระเกอังทาสีหิทานินางโกยจินาปุลิโสโอปังสังกมิตวามสัพพลักขณสัมปันนังสีวันติมัตถิงยาจิตวาราชานังเอกังกัตวานมาทิงคึงเหตุทวาใครใจยาตะโตเอสาอันนาโทเนปปัจโยภวายยันนุหานางเนกพรามณวันเนนางโอปัสสังขมิตวามัตถิงยายจิตวาปารมิกุณตังข้างหาเป็ดตวากาศใสจีหาวิตสัจนียังกัตวาปุณณตังตัดเสวาทสวาอาคามิตสามิติขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการไหว้พระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหว้พระธรรมคือหลักคำสอนของพุทธองค์กราบไหว้พระเยซูสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายถวายความเคารพกราบขอโอกาสพระบคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมวชิระโมลีพ่อเจ้าวาดซึ่งเป็นทิบดีสงฆ์
ถวายความเคารพพระเดชพระคุณอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาซึ่งเป็นต้นบุญต้นศรัทธาแล้วก็มีคณะสงฆ์ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านสดับรับฟังพระธรรมเทศนากันนี้เป็นกันที่10ธรรมภาพประหลัดนำบุญเดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัยที่จะทำการที่จำแนกแจกจำหน่ายจ่ายธรรมะมาชาติเวสสันดรชาดกนะเพื่อเป็นการน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็เฉลิมพระเกียรติวันนี้กราบในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อและพระเดชพระคุณอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์ผู้เป็นต้นบุญต้นประธานเจ้าภาพกันเทศในกันที่10เนื้อหาสาระในกันที่10นี้กล่าวถึงพระอินทร์ได้จำแรงแปลงกายมาเป็นพราหมณ์เท่าเพื่อที่จะมาทูลขอพระนางมัตสีแล้วก็มีพรอันเป็นวาระพิเศษที่พระเวสสันดรได้ทรงขอจากพระอินทร์ก็ทั้ง8ประการอยู่ในกันสักกบับนี้จะได้ฟังในเนื้อหาสาระรักษาธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติโยมก็ตั้งโสตนประสาทประดุจดังภาชนะทองค่อยลองรับรสแห่งพระสัทธรรมเทศนาที่อาตมภาพจะได้สำแดงเนื้อหาสาระพระบาลีเตโสขาตทิเยโสนายเมื่อสองสุริยราชนารินงาพิสามพินพองเพโสที่กระสาดสองสมนาฏในเปียปุตตทานต่างพระองค์ทรงสมสอนกระเสมสารสอนธนานักด้วยสัมโมทานิยกถาทางทานบริจาคยิ่งพลเพิ่มพระปิดาปราโมทย์มากนายกะมลหฤทัยสักโกเทวราชายส่วนสมเด็จศาสนายอัครเทวราชก็ทรงพระนุสรณ์คำหนึ่งเทิงพระรมบาทบ้านไปจิตเชษเพศสยันดอนดามบทว่างินายโยว่านี้พระงองก็ทรงสละพระปิโยโลดทางคู่แก่ชูชกพระธาจารย์มหัศจรรย์ก็บันดาลดินฟ้าสางคอนกัมปนาตโกจิหิงนปุริโสแม้นว่ามีชายเห็นในชาติผู้ใดผู้หนึ่งจะสืบสอบแสวงมาถึงพระอาสมสำนัก
เข้าทนขอเพลิดหลักสนกัลยาณีมัดสีผู้ทรงศีลวัดวรวิเศษเท้าอกเธอก็ทรงบำเพ็ญประทานบรมเมตมหาปริยาบริจาคเอกกังกตวาจะกระทำให้เสวยประทกลำบากอยู่เอกองบำราดไรผู้ร้องบาททำบงที่จะปฏิบัติจะมองมัวในครองพรหมจริวัตวังประโยชน์พระบรมโพธิญาณยานโนนาหังควรอาตมาจากจรจากสถานสุทัศนเทวบุเรศนิมิตเพศเป็นทัตทีชลาก็ไปทูลขอประเกศแก้วกัญญายาววิลักษณ์สนวิลาศแล้วจะทูลถวายพระนุชนาถให้คืนของจะขอปฏิญาณไว้ให้พระองค์ทรงประสาทสละแก่ผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งจะมาผ่านพานางเถื่อนทางจะซ้ำขอพระนางเสพไปภายหน้าแล้วจะถวายอาลานชลีลานิวัตแต่นาการสุลาลัยพิมานนีแล้วแรงพี่เขาเวดูกันเลยทรงผู้ทรงสินวิสุทธิสังวรตะโตรัตยาวิวัสเนปางเมื่อพระทิตุไทยที่วากรไกจางจำราดสักโกส่วนสมเด็จวชิราหัตถเทเวศก็แปลงเป็นทวิชาเชษเดินดองนางมีทั้งเครื่องบูชาโปรดตามพระแม่พงพิธีกูนายดัวสังเอียมเสียมสลายสุนทรสวัสดิภาพแล้วย่อหยาดตราเข้ามากราบการก่อนอ่านชุลีสมเด็จพระบรมดามบทดาบสินีทั้งสองกษัตริย์เสริงทรงสถิตในนามมุกพระอาสมนิเวศวัดวงกฏสิกเรศแล้วก็ทูลถาม
อุบลละเหตุอันนาวพันนวัดพรายกระทำประพฤติปราศัยว่าพอตาประสาข้าแต่งประบาทบรมราชนักสิทธิ์ตั้งแต่พระองค์มาทรงบรรพชิตในห้องหิมมาวันอย่างนิราชนร้อยโรคาขันธมานเสวยสวัสดิ์สุขสำราญอยู่หรือพระพุทธเจ้าข้าอุ่นเชนยาเปทาทรงสวยมูลพลาเลี้ยงประชนไม่ชีพด้วยง่ายไม่ลำบากทั้งเลือบยุงบุงทากไม่คบขาดฟวงที่ขชาดไม่ได้มากระทำภัยพิบัติเบียดเบียนว่าเนภาลมิข้ากินเนนายพนาสันสิ่งอาเกียนไปด้วยพรจัดตุบาทยังมีมาเบธาถึงพระอาวาสบางหรือว่าหากไม่ได้ท้าวเธอจึงตรัสตอบว่าขอบใจเธออาจารย์ในยังทานทำทุกสิ่งนั้นก็สำราญบริบูรณ์ไม่เดือดร้อนสัตโตโนมาเสวะเสตังนักตังแต่เรามาเนาพนานดอนได้ถึง7 เดือนนักเลี้ยงชานอมไม่ชีพในแถวเถื่อนโทรัตและพนัดพนมมาระทมไปด้วยความโศกด้วยสะเวยวิโยกแลมร่างประภารานักทั่วที่ยังปัดสามีเพิ่งเห็นท่านสัญจรมาเป็นคำรบสองผิดผิวพองผดเพียงพรหมพฤทธาจารย์เอกทางกิริยาการก่อไปด้วยมารยาทเธอไม้เท้าสีเหลืองวิลาศเล่พลมาตูมเมกเครื่องกระยาโปรดพิธีทั้งนงหอมนาอังพยักขีเครื่องอีสีเพศสว่างขังตันเตงท่านนี่มาเป็นสีสวัสดิ์วิเศษสารพิโรมมาแต่กายก็เหมือนใกล้ได้สมาคม
เคยคุณเป็นกัลยามิตรสโมสรสนทรศรัทธาพรอันโตปวิตพัดทันเตเชิญไทยชีเข้าไประงับร้อนในโรงน้ำนานจองลางเท้าแล้วอาบชันสิ้นโทใสสะอาดอันเรานำมาแต่หุบห้วยศิลาลาดเลยหานทานแล้วบริโภคโมลเลยเพลาหาล้วนเป็นของป้ากับน้ำพึ่งสดรสโอชาตามแต่ใจชอบใจเกณวาปานางเฮตุนาอันหนึ่งท่านจะประสงค์สิ่งใดหรือทั้งอาจารย์แนงจึงดันดอนพระนสถานมาถึงราวายอยากเกรงใจจงบอกเล่าโดยสารคันดีในการเริ่มบัดนี้เถิดอัฏฐสโกลำดับนันเท้าโกเสสกเทวราชเมื่อทวนขอพยาวมานมาดมัดสีเสสนทรและเทพกัญญาจึงฉากธรรมเนียบเปรียบพระราชศรัทธาในทางบารเมตว่าเฮวังโหมอปัญจามังหานาทิโยพระพุทธเจ้าข้าอันว่ากระแสสายเส้นทวาเรศในปัญจมหานาทิทานยอมจะลายล่างสั่งสันธนการไม่รู้ขาดสายสาบปณิกรสัตว์ทั้งหลายได้กินอาบก็เย็นสาบสีสริรังอินทรีเกษมสารสำราญรมฤดีดับอาดนเดือดร้อนบรรเทาทุกข์ทั่วทิสาดอนสันดานสัตว์ก็เสมือนพระกมลสงมนัดในมหาทานโดยพระการุณวิบุญญาหลังไปทั่วทุกตัวประชาชาติในไตรโลกก็สันนิวาสไม่เว้นตอนขาดไทยชีนิขัดสูญยากไรไม่มีผู้จะปฏิบัติ
จะขอประเกศแก้วกษัตริย์นาลีรัฐไปรวมพิรมจะได้เป็นคู่ครองสองสมในครั้งนี้จงทรงประสาทพระมัตสีให้เป็นทานแก่ข้าพระธาจารย์นี้เถิดพระอินทร์แปลงกายเป็นพราหมณ์เท่าไปทูลขอพระแม่มัตสีแรกเลยก็อยู่กันสี่พระองค์สุขกายสบายตามประษาที่กินเผือกกินกลอยกินหน่อไม้ผลหมากที่เกิดขึ้นในป่าพระหิมพานต์ก็สุขสบายดีชูชกมาขอสองกุมารกันหาได้จารีไปเมื่อพมัตสีเข้าใจเวสสันดรก็สบายพระทัยปัจจุบันนี้อยู่กันสองพระองค์แต่ครั้งนี้พราหมณ์เท่ามาทูลขอมัตสีพระเวสสันดรนี่ไม่ได้ตกพระทัยญาติโยมนี่ถ้าเป็นพวกเราที่มานั่งฟังมีคนมาขอเมียจะให้ไหมโยมให้ไหมถ้ารักกันใหม่ๆก็หวงนะไม่ให้ถ้าพอเก่าๆแล้วเอาไปเลยถ้าเป็นบ้านฉันก็บอกเดี๋ยวแถมข้าวสารอีก2 กระสอบว่ากันนะยกให้เวสสันดรเนี่ยยิ้มแย้มประสวนขอพราหมณ์เท่าในชราภาพมากแล้วมาขอมามัดสีเวสสันดรเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสโสมนัสที่ได้ทำบุญฉะนั้นพวกเราฟังแล้วก็พิจารณาตามถึงคุณธรรมของพระเวสสันดรท่านมหาสโตสมเด็จพระบรมพุทธางโกลมหาศาสตร์ได้สดับอัตสารคันดีเสื่องไทยเชียมันทนคอยพระยวมานก็ทรงพระสมนัสเบิกบานปรีดามิได้ทรงพระจินตนาดังนี้ว่าเมื่อวันวานได้ประสาททรงกุมารีโอรสแล้ววันนี้ก็จะอำนวยนางแก้วกระไรได้ไม่ย่อทอพระฤทัยถอยลางพระสติดำริตั้งต่อพระโพธิญาณจึงเมตพระราชองค์การวโดกระทันชีท่านมาขอพระมัตสีสวภาคอันเป็นเพื่อนนพเนจรจากพระนครมยามรายจิตของเราก็พองใสโสมนัสในทานมิได้หวั่นไหวด้วยมัดชลิยโมมานมนทินเอกเป็นทานราคินหินทอดจะยกให้สำเร็จประโยชน์เพลิดทาจารย์เอกและหาวพระสะพานยุตยานในภายนาพรางทรงพระเต้าโอนทกวาลี
แล้วกรมประกรณ์มีอิงมาเหงสีสุขมกันสัตว์มัทราชชาวงเนกเจืองหลังอุทอกให้ตกลงเหนือมือทัชเชียดก็เปล่งพระปณิธานว่าทีบรรทนประกาศว่าพระอามอานองค์เอกอัครราชการยานาเราก็แสนจิเสเนหาดังดวงหาไทยและนายยันเนตเปียตารางแต่เรารักพุทธราชสวรรค์เยตวิเศษโสดยิ่งกว่าองค์อนงนุษสักแสนเท้าอีทางท่านางอันว่าภริยาทานของเราจงให้สำเร็จแก่พระสอยสันเพชรดายานในนาคตการโนนเถิดเมื่อพระเวสสันดรทรงบริจาคปนางมัตสีให้กับพราหมณ์เท่าหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์พระอินทร์ก็แปลงกายเป็นร่างเดิมของท่านนะแล้วก็จะได้ประสาทพรทั้ง8ประการเมื่อกันทศพรนั้น10ประการตรงนี้8ประการมีอะไรบ้างเดี๋ยวญาติโยมท่านทั้งหลายสดับรับฟังเป็นแหล่เทียบเนื้อนะเทียบเนื้อให้โยมสดับรับฟังสลับสับเปลี่ยนทำนองนอกครับเป็นแหล่เทียบเนื้อฟังแล้วก็พิจารณาตามพรทั้ง8ประการที่พระเวสสันดรทรงขอจากพระอินทร์ฝ่ายวังอองเท้ากงสิงขอพระมัดเสกสมปราดทนาเนกถวายคืนเวสสารตราพระองค์อินทราก็จึงประสาทพรถ้าท่านต้องการเรานั้นเนจังให้ประสงค์สิ่งใดให้ศกสัมโมสรปางว่าองค์นี้ก็พระเวสสันดรพระองค์ขอพรกันนัง8ประการของเนืองนั้นลาวนี่เจ้ากรุงสนชัยจงมีพระทัยนี่ก็ให้นึกสงสารจงมารับกลับครองสักเรื่องอาคาร
ให้เป็นนางโพผ่านนี่กรุงศรีพี่ในข้อที่สองที่ต้องทอดมีจิตเหี่ยมโหดต้องคันดีถึงโทษประหารนักผ่านชีวิตก็ขอให้มีก็ชีวิตต่อไปนี่ข้อที่สามขอให้สมบูรณ์นี่ก็เมื่อเราเกื้อกูลทั้งเด็กผู้ใหญ่ขอให้เรามีความพึงเน่พอใจมันดังร่มใสที่มีใบบางนี่ข้อสีนี่ให้มีสันโดดมองเห็นโทษเมื่อภายหลังโดยสัจจาของอาจตมังเน่งด้วยสัจจังนี่ก็จึงขอรักเดียวไม่ขอยินดีในสังตรีเอิญแม้นยิ่งร้อยเมื่อนี่ก็ไม่ขอของเกี่ยวขอให้พอใจนี่ในรักเดียวยิ่งนี่จะไม่เกี่ยวนี่ด้วยสัจจาข้อที่ห้าขอให้โอรสนั้นปรากฏนี่ด้วยยศทาให้เดชกรานเถืองเรื่องลือชาไม่วาดสักนากว่าผู้คนนี่ให้อายุนานเกิน100 ปีทุกภัยนี่ก็อย่ามีด้วยบุญนากุศลข้อที่6นี่ก็เมื่อยกไพรพรนี่จากภัยสอนเถิงเสเพให้ฝนรัดตกลงมาโทษภาระ นครเราวันนี้ให้ตกต่อเนื่องทั่วเมืองสี่พิงราชสันดอนนี่ก็ยังรู้ขาดแคลนขอจิตเมื่อเรานี่บริจากทรัพย์อเนกนับน่าเป็นหมื่นเป็นแสนทั้งเงินทั้งทองข้าวของแก้วแหวนอย่ารู้ขาดแคลนนาในท้องเพิ่งคางขอที่8เมื่อสิ้นพระชนด้วยบุญนากุศลที่เรานั้นหวังขอให้สมมาตรอาจแน่ตมังสถิตยังละก็ชั้นดาววันดึงนี่เมื่อเราเกิดใหม่นี่
ในภายหน้าความปรารถนาเนให้มาถึงเนพระพอที่ยานเรานั้นลำเพิงจงตามมาถึงสมมาเจตนาพรแปดประการที่พระเวทขอไว้ถ้าคุณยอมยานว่าอยากได้ยอมจักยอมจ้าให้ติดเครื่องการตรงนี้กันมาญาติโยมฉันจะรับพรทั้ง8ประการนี่กันไปเลยงงฮะโอ้ยนี่พรทั้ง8ประการขอให้ชาวเมืองหายโกรธหายแค้นพระเจ้ากรุงสนชัยก็ยกโทษให้กับลูกขอให้ฝนรัตนมณีตกทั้งนครศรีพีให้เต็มพระคลังหลวงจะได้ไว้แจกทานขอให้โอรสของพระองค์ให้มีบุญญาธิการสูงสุดได้มียศมีศักดิ์ได้เป็นราชาพระมหากษัตริย์และที่สำคัญนี่พระเวสสันดรขอข้อสุดท้ายเนี่ยขอมั่นในรักเดียวก็คือรักพระมัตสีมัตสีถูกยกให้พราหมณ์เท่านี่ไม่เคยโกรธพระเวสสันดรเลยเข้าใจพระนฤาษีว่าท่านต้องการจะทำทานบารมีตรงนี้เป็นที่สุดเมื่อพรทั้ง8ประการสำเร็จพระอินทร์กลับกลายเป็นร่างเดิมดังที่ว่ามาก็เข้าใจซึ่งกันและกันก็ยกมัตสีคืนให้เวสสันดรแต่ไม่อนุญาตให้พระองค์ท่านยกมัตสีให้กับผู้หนึ่งผู้ใดอีกเพราะเป็นสิทธิ์ขาดของพระอินทร์แล้วให้อยู่กันสองพระองค์ได้ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรศีลภาวนาอยู่ในป่าคริยวงกฏนานเพกเข้าแวดูกาลสองผู้ทรงสินสังวรสิกขาเตวินทอยสมเด็จท้าวเทพสุเรนทราธิบดีบดินทรเทวราชทรงสันดาบบวรวัดนาดราธิเบศก็ตรัสประสาทอัตถวเรศให้ประสิทธิ์สมประสงค์จิรังวะเตตาตัวไม่นานนักบรมคารปิโตรองก็จะกรีธาถวายหานพระหอนพรพระโยหาเสนยาพระละกรออกมารับเสด็จเกินพิเศษ
เทตุดรดำรงราชาศาสตร์สวยพิภพสีพีบัวรีรัตนาราชจะมาให้สนอย่างทรงพระจินดาอาดูลมีเป็นรายคงจะเสร็จสมไปรอมหาไทยด้วยทอกสิ่งสารอับมาประมัดต่อหงหีจงมีพระกมลมานยาประมาทในพรหมจริยวาทเสวยโศกวิเวกเนคขามปรมัตถปาลมีโดยโพธทางกลพิธีนานแลเพกข้าวเวดูกาลาทรงผู้ทรงเสนสมาธิญาณเทวายราชาสมเด็จท้าวมขวานวัชรินทรเทเวศผู้เฉลิมกุฎเกตแสนสุรักคณาทั้งสองสวรรค์ชันข้ามาไว้จรเทพพทานีสู้ชามปฏิเป็นพระราชสามีองค์อับสรสุรังคพิลาศสุดาสมรมาศเมงวิมรมานว่ารังทัดตะวาก่อนถวายพระพรทั้ง8ประการแก่พระมหาศาสตร์แล้วเสด็จในวัดธนทิวงคณิเวศวรเวชยานในดาวดึงสาสวรรค์นานแล้วสักกะปะพังนิธิตังประดับประดาไปด้วยพระคาถา43พระคาถาสิ้นข้อความลงต่อโลกพระจะจากไปไม่รู้เมื่อไรนอฉันจะได้กลับมาแต่พอพระหันหลังลากลัวโยมยานนาว่าลืมลงจะขอรับรองว่าลืมยอมไม่ลงจิตจดจำนองแล้วก็จะจำใส่ใจจะจดจำนา
ยอมที่มายืนนั่งซ้ายขวาหน้าหลังไอ้ฉันก็ยังจำโยมได้ คนขาวคนดำพระสุโขทัยก็ยังจำเคล้าหน้าโยมได้แต่โยมนี่เธออะไรก็ยังไม่รู้จักเลย ไม่โลดจักนามไอ้ฉันก็จำกันแต่หน้าเห็นตัวติดตาก็กันเช่านาโยมเอ้ยจะจากไปแล้วนิยอมอย่าเลิมพระสุโขทัยเลย บอกคุณยอมโสชาดาเอ้ยขอบคุณนะจ๊ะแม่สุชาดา บอกเราเฉลยเมื่อก่อนจะลาสาธุครับโยมแม่โมทนาบุญจ้ะสาธุจ้ะโอ้เพิ่งจะมาปีแรกโยมแม่ขออภัยครับจ้ะแม่สุจัญญาเนาะขออภัยด้วยนะจ้ะมานัสนันครับทั้งคู่เลยคุณแม่สุจัญญาครับคุณโยมมานัสนันสาธุจ้ะแม่ใจบุญซะด้วยนี่ถ้าจะอยู่ด้วยได้จะอยู่ด้วยแต่กันกุมารเขาร้องไปแล้วบอกเราเฉลยเมื่อก่อนจะลาจะจากโยมไปจะจากโยมไปหัวใจพระสุโขทัยจะขาดจนเดินทางมาตั้ง400 กว่ากิโลพัชรีมายุรีเอาละจะได้จำชื่อโยมได้ครับอาจารย์เจ้าคุณหลวงพ่อเจ้าคุณศรีบอกให้พระเทศจำชื่อโยมกันเองกันแล้วกันฉันเดินทางมาไกลตั้ง400 โลไปกลับตั้ง800 กว่ากิโลฉันจะขอค่าน้ำมันจะมีบ้างไหมล่ะจ๊ะโยมจ้าเรียกกันมาเป็นของขวัญวันจากมาเป็นของฝากวันลาโยมที่นั่งกันอยู่นี่นะโยมจะว่ายังไงเอาโทเอ้ยโทเอ้ยเอายังเฉยกันอยู่ทำไมไม่ให้พระแล้วก็ยังนั่งมองไม่ให้ฉันโยมก็ยังนั่งจ้องฉันจึงต้องร้องเจ็บกระดองใจฟังสตังค์โยมก็เอามาติดเลยมานั่งคิดโยมจ้าทำไมไม่ติดสตังค์ฟังพระเทศมานั่งกำสดเหลือกุมารมัด4 คนไปหมดละมั้งสตางค์ไม่แบ่งใบบางๆหมดกันแล้วหรือยังถ้าไม่มีสตางค์สะกิดคนข้างๆบอกขอยืมก่อนก็ได้
กลับแล้วก็ไปใช้กันเอานี่น้อยจานเจ้าคนปราณสีวังเชงรังพรนิทานใจงามมาช่วยกันเติมน้ำมันให้พระบ้านดอนฉันจะกลับสู่ของไทย ก่อนจะไปแล้วก็ให้พรให้โยมท้าวรวัดเนธนาทั้งลาภทั้งยศเนปรากฏนะมีก็ดังพระสิงห์วังลีกันยอมจากในปันยาสองมันอองอะโนชาไม่นามชายาว่าพระอานนท์ให้โอรักงามนะคุกนี่ให้โอรักงามโนละมุนเลยลำไม้ก็ดังปราณสางกระจายอย่ามีมองมนให้ศกก็กันแพ้แท้จนกายแก่ทุกคนศกงางเลิศสาลุโชคดีมีชายรับราชเนชการก็ขอให้งานดีเกินทั้งลาบยศเนสรรเสริญมีศกในสมไม้ประสงค์เลื่อนคันเลื่อนชาญการงานยืนยองเนยาเลยลองนกกันหน่อยคุณยอมมาทำมาค้าขายนกกำไรของคลองไหลโดดดังน้ำไหลคลองยังขาดเคินงอกงามผลงานโยมทุกท่านจะเริญให้มีทองมีเงินไว้ใช้จ่ายตลอดไปตลอดนะปีโอ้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 นานแรงสังฆปะพังนิติตังประดับประดาพระเดชพระคาถา43พระคาถาสิ้นข้อความลงวันนี้ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีคุณบารมีธรรมปกปักรักษาญาติโยมนิสทาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่เสียสละเวลามีค่ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนามาชาติเวสสดรชาดกในวันนี้กราบเมตตาบารมีธรรมของหลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าวาดและพระอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิรพรช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาซึ่งเป็นต้นบุญต้นประธานต้นศรัทธาในกันสักบับนี้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนอุบาสกใจพระอุบาสิกาใจบุญพ่อคุณแม่ค้าพ่อมหาจำเริญให้อยู่ดีมีสุขร่ำรวยสวยสุขพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทุกคนทุกท่านทุก
ประการเทินเอวังก็มีด้วยประการราชนี สาธุในกันสักบับ 43 พระคาถา เมตตาแสดงโดยท่านอาจารย์พระประหลัดนำบุญสัมปันโน จากวัดสามพวงจังหวัดสุโขทัยในโอกาสนี้ขอเมตตาท่านพระอาจารย์ได้ให้พรกับทานบดีผู้เป็นเจ้าภาพในการนี้ขอนิมนต์ครับ อาโยมตั้งใจกว่าน้ำพระพรพร้อมๆกันจ้ะ เฮียทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจเชนโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยชนุสัพพโรโควินัสสตุมาเตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังหุตราพระจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุกันสักบับมีอานิสงส์ให้กับผู้ที่บูชาทำกันนี้ เป็นผู้มีความราบรื่นจะทำการงานน้อยใหญ่ มีความสำเร็จและมีกัลยาณมิตรคอยส่งเสริมอยู่เสมอ กันสักบับฐานบดีที่เป็นเจ้าภาพตระกูลปุ้ยพันธวงศ์อุบาสกอุบาสิกาของวัดจันทวา โดยการนำของคุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลคุณสุชาดาจิราธีวัฒน์คุณมนัสนันเทียนผาสุข แม่ชีวรรณากิจพ่อค้า คุณมายุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีลินวัฒนาเป็นต้น พร้อมกับสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา ในการนี้จะได้ให้เจ้าภาพ3 ชุดด้วยกันในการเข้าถวาย ด้วยกันสักบับนี้มีฐานบดีผู้เป็นเจ้าภาพเป็นจำนวนมาก โดยการนำของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์เลขานุการวัดจันทวา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา ในการนี้ฐานบดีเข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่ 1 ตระกูลปุ้ยพันธวงศ์โดยการนำของคุณสวัสดิ์คุณประพีปุ้ยพันธวงศ์พร้อมครอบครัวและญาติหลานๆเข้าถวายเครื่องไทยธรรม บูชาธรรมกันเทศในชุดที่ 1 ขอเจริญพร ส่วนเจ้าภาพในการถวายบูชาธรรมกันสักบับนี้ในชุดที่ 2 คุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณมนัสนันเทียนผาสุข คุณมายุรีรินวัฒนาและคุณพัชรี คุณมายุรีนวรัตโนภาสและคุณพัชรีรินวัฒนา เป็นผู้แทนอุบาสกอุบาสิกาของวัดจันทวาเข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศขอเจริญพร ส่วนในชุดที่ 3 นั้นเป็นสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนาเข้าถวายกับปิยพันธ์ในชุดที่ 3 โดยการนำของคุณปนชเสนีวงศ์ณอยุธยา ถือว่าฐานบดีกันสักบับนี้มากหน้าหลายตาคับคั่งไปด้วยน้ำใจไมตรีอันงดงามของฐานบดีเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยผลอานิสงส์นี้จะทำให้เรานั้นมีความสุขกายเย็นใจเข้าถึงศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรในยอดกันสักบับทั้งหมดทั้งมวลที่ปัจจัยได้สุทธินับแล้วหลายรอบหลายครั้งไม่ผิดเพี้ยนยอดปัจจัยกันสักบับโดยการนำของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์เป็นปัจจัยสุทธิ166,809 บาท 166,809 บาทสาธุดังสตังค์เยอะ
ถ้าจำศัพท์คำถ้าจำเลขตัวหน้ามันยากก็จำเลขตัวหลัง 166809นะเพื่อจำตัวเลขได้ง่ายและก็งดงามและในขณะเดียวกันโรงเรียนวัดจันทวาได้ร่วมบูชาธรรมกันสักบับจะได้นำต้นเงินต้นนี้ได้เข้าถวายแด่ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์เพื่อจะได้มอบให้กับวัดเป็นลำดับถัดไปโอกาสนี้เจริญพรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านรองและคณะคุณครูได้นำต้นปัจจัยนะเป็นต้นพระป่าร่วมกันสักบับเข้าถวายแด่อาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์ขอเจริญพรสำหรับกันต่อไปองค์ที่จะเป็นพระธรรมกถึกนะเป็นกันของภาคเหนือกันมหาราชโดยองค์พระธรรมกถึกที่แสดงท่านพระอาจารย์พระอธิการกิตติพงศ์ติสสะวโรติสสังวะขออภัยติสสะวโรติสสะวังโสปะติสสะวังโสขออภัยท่านพระอาจารย์พระอธิการกิตติพงศ์ติสสะวังโสอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะวัดสันผักแคจะเป็นองค์พระธรรมกถึกในทำนองของภาคเหนือซึ่งในการมหาราชนี้ฐานบดีนะผู้ที่รับธุระเป็นเจ้าภาพในการครั้งนี้โดยคุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลประธานมูลที่วัดจันทวานะคุณสุชาดาจิราธีวัฒน์คุณมนัสนันเทียนผาสุขคุณมยุรีนาวรัตโนภาสคุณพัชรีหลินวัฒนาและก็หลายๆท่านนะโดยการนำบุญของอาจารย์พระครูโกศลวิบูลย์กิจวิปัสสนาผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจันทวาพระทวีชัยโอหิตพาโรพระระพีพัทธิระยาโนพระทิติพงษ์ชยปัญโยพระมหาสมรักสัจจยาโนพระพงศักดิ์ทิตวัฒโนพระยงยุทธถาวรยาโนพระมหากฤตกิติยาโนพระสมุสุรัตน์อธิวรยาโนและพระเอกราชปัญญาวุฒโธนี่คือพระสงฆ์ผู้นำบุญให้กับฐานบดีซึ่งมีคุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลประธานมูลนิธิวัดจันทวาเป็นต้นนะกันมหาราชนี้นะถือว่าเป็นกันใหญ่ไม่ใหญ่เฉพาะกันเศรษฐีผู้ใจดีฐานบดีผู้ใจงามก็เช่นเดียวกันวันนี้รับธุระเป็นเจ้าภาพกันมหาราชซึ่งเป็นทำนองของภาคเหนือซึ่งได้รับเมตตาจากท่านพระอาจารย์ที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายเป็นองค์พระธรรมกถึกที่จะได้สาธยายได้เทศน์ให้ทั้งหลายได้ฟังในแบบฉบับของภาคเหนือนะเพราะว่าวันนี้ภาคอีสานก็ไปแล้วภาคกลางก็ไปแล้วภาคเหนือกำลังจะมาส่วนภาคใต้รอก่อนก็แล้วกัน ครบทั้ง4รสทั้ง4ภาคนะท่านทั้งหลายนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้เจริญพรทานบดีได้เป็นผู้นำบุญในการจุดเครื่องต่างๆเป็นคู่บัดนี้ความเป็นสัพพะสิริมงคลนั้นได้พร้อมแล้วเพื่อใช้เวลาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าเราเหลือทั้งหมด3กันบวกอีก1กันคืออริยสัจรวมเป็น4กันวันนี้ถ้าพระไม่จบเราจะไม่ยอมกลับบ้านนะเหลืออีก4กันท่านทั้งหลายอดทนด้วยศรัทธาแล้วจะเกิดปัญญาขึ้นในภายหลังในลำดับนี้ขอเจริญพรทานบดีผู้แทนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรคุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลเป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ขอเจริญพร
เจริญพรคุณมนัสนันท์เทียนผาสุขเป็นผู้ดำบุญในการเชิญผ้าไตรวางบนพานแว่นฟ้าในโอกาสนี้ขอเจริญพรเจริญพรทานบดีผู้มีได้นามดังต่อไปนี้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งในชุดที่หนึ่งขอเจริญพรคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธขอเจริญพรในชุดที่สองที่จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งสองท่านด้วยกันเจริญพรคุณมยุรีนวรัตโนภาสและคุณพัชรีลินวัฒนาเจริญพรด้วยฐานะบดีที่เป็นเจ้าภาพในการมหาราชนี้มีศรัทธาเป็นจำนวนมากคณะเจ้าภาพจึงได้จัดฐานะบดีเข้าเป็นคู่ ในคู่ต่อไปเจริญพรคุณศักดามีบุญพูนทรัพย์คุณขวัญลักษณ์โตธนรุ่งโรจน์ในชุดที่สามเจริญพรคุณศักดามีบุญพูนทรัพย์คุณขวัญลักษณ์โตธนรุ่งโรจน์เจริญพรคุณจุธาทิพย์แก้วทองและดร.เลิศลักษณ์สังขวันในชุดที่สี่ด้วยการจับด้วยกันในการเป็นคู่ด้วยฐานบดีมีศรัทธาเป็นจำนวนมากด้วยบารมีของท่านอาจารย์พระครูโกศลนิบุญกิจวิปัสสนาเจริญพรฐานบดีได้จับด้วยกันในชุดต่อไปขอเจริญพรคุณอำไพจันเขียวและคุณจิรวัตรจิราวันสถิตขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทวาจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรและชุดสุดท้ายที่เจ้าภาพได้เจริญพรเรียนเชิญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งโอกาสนี้เจริญพรแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าได้เป็นผู้ดำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรเจริญพรฐานบดีอุบาสกอุบาสิกาของวัดจันทวาในการจุดเทียนทรงธรรมเจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์เป็นผู้ดำบุญขอเจริญพรด้วยอุบาสกอุบาสิกาวัดจันทวามีคุณแม่สุจัญญาภาพักพานิชกุลคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณมนัสนันท์เทียนผาสุขคุณมายุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีลินวัฒนาเป็นต้นรับเป็นเจ้าภาพในจำนวนทั้ง14กันต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณมาณโอกาสนี้และต่อจากนี้เยาวชนน้องๆจากโรงเรียนสตรีศรีธิโยไทยจะได้นำถาตะบีทั้งหลาย
ได้กล่าวคำอาราธนาธรรมลำดับถัดจากนี้ไปพระมาจะโลกาทิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจะทำสันติทัสสตตาปราชักขชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะมัทธุรัตนัตยัสสะขอถวายความนอบน้อมจุงมีแก่พระรัตนตรัยเจ้าสามภาการขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลีรองเจ้าคณะภาคสี่เจ้าอาวาสวัดยานนาวาพระอารามหลวงฐานันตรวิเศษตินีท่านพระเดชพระคุณพระสิริธีรคุณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาพระอารามหลวงท่านพระครูโกศลวิบูลย์กิจวิปัสสนาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาพระอารามหลวงตลอดจนถึงขอเจริญปอนเจริญความผาสุกมายังคณะสายบุญโรงเรียนทุ่งมหาเมฆโรงเรียนวัดยานนาวาคุณสุจัญญาภาภักพานิชยกุลคุณสุชาดาจิลาธิวัฒน์ด็อกเตอร์ชวีวันคำพาคุณสายพินพหลโยธินคุณกันพี่ออนสุวรรณคุณพันนสวรรณนฤมิตรคุณสศิวรรณโมลีวัฒน์คุณเยาวมานวัชระเลืองศรีด็อกเตอร์ศรีนวลคำดีคุณนิชารัตถิลมด็อกเตอร์จตุพรสารสินคุณวนัสนันเทียนผาสุกคุณพัชรีหลินวัฒนา คุณโยมมายุรีนวรัตโนภาสคุณนาฏนิถาจิราระยะพงศ์คุณศักดาและคุณรัตนามีบุญผุนทรัพย์คุณจิรวัตรจิราวันนสถิตคุณแม่ขวัญลักษณ์โตธนรุ่งโรจน์คุณยุพินหวังพึ่งตระกูลพร้อมกันนั่นก็ได้มีศรัทธาคุณจุธาทิพย์แก้วทองคุณพินโยเรียวกายสุวรรณคุณนุชคุยพินิกรคุณชัดชนะแสงเนตรคุณสวิตาสุวรรณคุณสวิตาสุวรรณเนตรคุณฟองจันทร์ชื่องามคุณอัมภัยจันเขียวคุณจิตาสุภาด็อกเตอร์ศรีนวลคำดีครอบครัวปฐมพงษ์สมศักดิ์คุณก่องแก้วอ้ายเหมยคุณบรรหารบุญเจริญคุณวรรณาปลูกสวัสดิ์
คุณกิตตินและคุณวารุณีคำแดง คุณจีรนันท์เหล่าหวีรภาพ คุณกุลจิลาสีวงศ์พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชน เจ้าภาพกันเทศธรรมมหาจาตุเวสสันดรจาดก กันมหาราช ว่าด้วยพระคาถา69พระคาถากันนี่ซึ่งตนตัวแห่งอัตมภาพนั่นก็มีชื่ออยู่แล้วในพระพุทธศาสนา ก็มีชื่อว่าพระอธิการกิตติพงศ์ติสวังโส เจ้าอาวาสวัดสันพะแคฐานันตรวิเศษ อยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเหนือสุดแดนสยาม ซึ่งก็ได้ประสานงานได้รับนิมนต์จากท่านพระครูโกศลวิบูลย์กิจวิปัสสนาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวา และโยมแม่อำไพจันเขียว ซึ่งเป็นเจ้าอำเภอพานคนบ้านเดียวกัน บุญมีสัมพันธ์ก็เลยได้เติงได้ปะกัน ซึ่งสำหรับในวันนี้ก็เป็นนาบุญและเป็นบุญกุศลใหญ่ที่อาตมาภาพจะได้และจะได้แลกราบตามแบบเบ้าอริยประเวณีปื้นบ้านล้านนา ภาคเหนือตอนบน เพื่อฉลองศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายให้ได้เป็นสิริมังคละและจักได้เทศนาธรรมเป็นลำดับสืบต่อไป อาหังวันตามิผู้ข้าขอยอมือสานใส่ก้าวไว้พาติรัตนะทลายแก้วเจ้าสิ่งสาหาองค์หากฮือแล้วสมดังความผสว่าได้เป็นมิ่งมงคลสืบต่อไปไปนะได้ขจัดปัดเป่าเสียนยังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกภัยมารเสนียดจังไรจูจาขอมนุษย์โลกลาได้อยู่สุขจืนนะเจ้ยบ้านขออัญเชิญเทวบุตรเทวดาเจ้าโจทย์ตนไปบนหนอากาศกว้างไปใต้ราชนั้นถึงพระแม่เจ้า
ทรณีเทวดาอันสายาบ้านเมืองฝ่ายให้นากรรมเขตเสียงจุตีจุตนโตหักษาญาวัดวาอารามวัดยานนาวาพระอารามหลวงตีนี้ขอจุงมาบันโดลโมตนาบุญเฮือกับสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาเจ้าข้าตีได้พร้อมใจการตั้งหน้าความมาเป็นบุญสดับหับฟังยังพระธรรมมหาญาติเวทสันตละในวันนี้เฮือหักษาไว้เฮือดีบ่ลบลายให้สูญเป็นการปั๊มเป็นบุญของล้านนาไทยเฮาดังอันบอกว่าเจ้าภาพไตรยตานจตุปัจจัยกันเตศในวันนี้ละก็ขอได้อยู่สุขจืนนะเจ้ยบ้านเจ้าภาพศรัทธากุคนก็ขอได้เหมือนกันนะก็ขอสุขสัมพันธ์ใจจำเริญก้าวหน้าเกิดเงินก็ขอได้เงินเกิดทองก็ขอได้ทองสมใจปองตามกรรมผานามีลูกเต้าปุตติปุตตาลูกหลานเลนหลนก็จักอยู่ฟังถ้อยและฟังกรรมมียัตสะปริวานเป็นตีเข่งขามีกายาผิวพรรณงามอายุยืนยาว120 วาษาขวบเข้า
มีอายุยืนยาวแล้วจุงฮือได้อยู่สุขเสถียรเตียงมันและหนอตีคาการมรณาดับจิตตาจิตตะดวงวิญญาณได้ยังใหญ่บุญกุศลอานิสงส์ไปฮอดไปสู่ยังสวรรค์จันทร์ฟ้าแตบไตอินตาตนผ่านแพ้หัวอ่านเปลี่ยนตีเกือเวียงแก้วอมตะมหายอดเนลาปานและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปนติสันโตจามัตถิสัมโมตะมานาคติเยอัตสัมเมวันสิงสุจูจังโกปิกุมาเลขะเหตุตัวลันทิโยจันนามักขังปฏิปัจจติเตวะตังกุมาลนังอาลักขังกะลิงสูลำดับธรรมันเตสนามาฮอดอันว่าเจ้ายอดขัตติญะราศีแร่ลานจามาดีมีใจยินดีพินลมจมจืนหอละไทยตื่นยินดีซึ่งกันไปมาแล้วอยู่ในแก้วกูศาลาอันพระยาอินตาแก่นไทยหากเตสนาไว้นั่นแหละจูนจากโกเมื่อนั้นจุจกะพรามก็เอาสององค์รามพี่น้องเข้าสู่ห้องดงไผ่อันเสียงหนต่างตัดตีกายลิวโลดได้60 โยชน์กันนายามตาวันกาตกต่ำจักไก่คำลับตาพรามก็มาเอาซองกุมารนอไทยผูกยังกุ้มไม้นอนเหนือดินได้พรามก็กลัวตายแต่เนื้อเพื่อคนองค์ของป่ามันขึ้นนอนเหนือก้าไม้อันมาสุ่มกันหันแล
ตันสามิงคันนี้ในขณะยามนั้นยังมีเทวบุตรตนวิเศษเนลมิตเปตเหมือนแต่ดิเลเหมือนดังรานจันสีตนป้อกวายหน้าล่อมหามีนางเทวดาตนนึ่งวิเศษเนลมิตเปตเหมือนนางราชามาทีมาแก้ปล่อยยังสองสลีพี่น้องฮือปูนจากบ่วงกองเขือเขาเนลมิตเอาอาหารดีลดลายหลากสองน้อยหากเอากินก็มีเล่นนาส่วนพระมนาจารย์ผู้เท่าก็ไต่เต่าเข้าไปสู่เมืองกะลิงกะลาดก็ได้นำเจ้าน้อยนาดหีหนแล้วลงวนไปสู่เมืองเจตุตละนครด้วยอันนอนตั้งไกลไปสู่เต้าสันใจอันอยู่ในภาษาไสสลียามละวายทีไกลลุงเต้าก็มุ่งฟันหันว่ายังมีใจผู้หนึ่งดำนำเอาดอกบัวคำตัดทั้งสองก็มาปองตั้งไว้ในพระหัตถ์มหากษัตริย์ตนนั้นตัดทะรงหูทั้งสองก็มีแลสมพามพูดจิตว่าเต้าก็ฮือหามายังพระมนาทั้งหลายมาตำนายเต้าวายนิมิตกะตั้งฟันฮือมาอยู่ห้องกันพิจารณาอันว่าพระมนาอันจบเปตจริงบอกเหตุภายสารว่าพระราชาตนบุญมากอันปัดภาคไปนานเทวดาหากบันดาลแก่พรามปูทาเอาฮือไต่เต้าเข้ามาก็มีแลนาลัตติญากลางคืนใกล้มารุ่งเทวดาก็มุ่งนำเอาเขาทั้งสองเจ้าตั้งพามเท่าแก่จะลาอันไปพากดไก่ขวางหลวงตัดที่ดวงพระเนตรเต้าปูสันใจเต้าก็พันนาไขยังพระรูปจริงแสงสรุปกัถาว่ากัดสีสังมุขภามติเหมังเอวะวัตตาอคินาโพอามัจจาดุราศีนาอามาตอันอยู่ในห้องราชนามอันขบิดหน้างามนอดเนางามแต่เล่าใส่สลีดังตอมคำในล้อมหลอบเบาเรื่องรวดเฝ้าด้วยฟองไฟจักเป็นใจหนอยิ่งใดนั้นจานออันว่ากุมารมาก่อนนะเหมือนลานกำพร้านอจาลีและนะกุมาลีได้มาตามหลังพี่กูเล็งที่แต่เหมือนกิ่งแก้วตันหาลานกูมาเจนและนาพญาก็เป่งยังราชอาจญาบอกสัญญาฮืออามาตแก้วตั้นจุงลุกแล้วไปปันจุงปากันยับเอาผู้พามเท่าเอาสองหนอเน่ากุมารมาสู่สถานหงหลวงรีบเตือว่าอันแล้วเต้าตนแก้วจริงใครพระโอษฐ์เจียนจา
ว่าพองกุลตอนุดตวังพารานทวานโจอิเมอันเนสิทาลเกดังนี้เป็นตนว่าดูราตั้นพรามต้นได้สองกุมารพี่น้องในแห่งห้องแดนใจนี้จายามนั้นจูจักะพรามได้ยินกำงามเต้าตนใหญ่มีหน้าไขม่านทุนสารว่าไม่หังเตตาลกาเทวตินนาริเตนะดังนี้เป็นโตโอนว่าข้านพพระบาทสองเจ้าน้อยราชกุมารพี่น้องอันเกิดห่วมต้องแม่เดียวมาอันหนึ่งพญาเวสสันตราสีอยู่ในเกเลป่าไม้ได้ยินลูกแก้วให้ได้ยินลูกได้ฮือลูกแก้วไทยเป็นตาลอันว่าสองกุมารอันนี้นาคาใดกลางป่าไม้เตียวมานับแต่นั้นนาดูนานสลัม15 วันพร่ำเป็นทะลาและนาพระยาสีสันใจติลาดจริงไขสุภวาทเจียนจาจริงกล่าวเป็นกะทาวะเกนะวาไสยาปัญเยนะสัมมยาเยนะสันตะเฮดังนี้เป็นตนดูลาตั้นพามผู้ท้าเอาดังกูขันนิ่งเล่าพิจารณามึงมีกำจาเพาะย้อยมากล่าวถ้อยเราร่มเอายังสองนงเราพี่น้องฮือพรากห้องดงไผ่กรรมอันใดมีเชื่อแต่เจิญตั้นแก่ฮือกูฟังและนะเมื่อนั้นพระมณาจารย์ผู้ท้าเอาจริงเล่าเก่าทุนสารข้าแด่พระผู้บานเป็นเจ้าปัทวีแผ่นดินนาดีใหญ่กว้างเป็นที่สร้างอาสาลายสัตว์ฝูงได้มีหลายโกฏ10,000 ล้านโสดแดนใดพระจอมไทยผู้นาถประกอบด้วยราชศรัทธาเป็นที่เข้ามาแห่งยาโจกผู้เขียนใจพระละสีใสสร้างโปติญาณจริงฮือสองกุมารแก่ข้าอันตั้งหน้าเข้ามาขอแลนะตั้งสุดตัวอัจจะมันจายามนั้นเสนาอามาตั้งฝูงราชมนทีอันมาเฝ้าพระบุญมีตนยศอาจในห้องนิวาสถานได้ยินกำขานเก่าแก่ว่ากรรมอันนี้มีแต่ดิเลจริงติเตียนพระราศีตั้นเต้าด้วยกรรมหาดแห้วจริงกล่าวกัทาว่าตุกตะกังวัตโพรัญญาคระเมสินาดังนี้เป็นต้นว่าดุราเจ้าเฮาตั้งหลายเฮยกรรมอันบอดีพญาเวสสันตราสีก็ตำเล่าเอาเฮามาครับเจ้าหากกุลีกูเป็นดีลังบาปใจเจ้ามักลาบตั้งบุญเฮามาจุ่มนุมกันในที่นี้อันมีอยู่ที่นี้เต้าใดจุงจักไข่กาวจี้กำมีด้วยเต้าอยู่กิลีป่าไม้ยังฮือลูกแก่นไทยเป็นตาลนั้นจา
จาลีกุมาโลอันว่าเจ้าจาลีตนองค์อาจได้ยินกำอามาตย์และปโลหิตา มากล่าวกำติเตียนพระบ่พิษตนป้อเจ้าก็บ่อาจจอดต่อคันตีเจ้าจาลีน้อยนาจริงกล่าวโอกาสเป็นกถาว่าอัศโมนัสสะคันเลตาโสอัศโสวัสสะภริรัตโหพิตามหาดังนี้เป็นต้นว่าข้าแด่ปู่พระญาเป็นเจ้าลานจักกล่าวเล่าถึงพระปิตาอันเจ้าเมืองมาสนสอมาขับพระพ่อเฮานี่ไปบวชเป็นจีอยู่ป่าไม้ตุกยากไหลบ่มีสั่งข้าทาสยังหาบ่ได้สักคนจ้างมงคลเกยขี่อัสดรตี้เตรียมอ่านพ่อก็เอาตาลเสียงไข่กันพรามเที่ยวไปมาฮอดเดินดงสอดขอตาลแม้นว่าลานตั้งสองเต้าบ่ปองเอาไว้จกจ่ายให้ได้เป็นตาลปู่พญาเฮยพญาสันใจจริงกล่าวว่าตาตะดูลาหลานฮักตนปู่คนตั้งหลายหมู่มวลมากย่อมออกปากย่อเยินกล่าวสรรเสริญพ่อเจ้าไผบ่เล่ากำเครื่องและนาตุกขัดสะทะหยังอาสิดูลาลานปู่ยามเมื่อพ่อเจ้าลานสู่เป็นตาลพระผู้บานพ่อเจ้าทุกโศกเศร้าสันใดเจ้าจาลีก็ขายโอกาสบอกเต้าราชอัยกาว่ายามนั้นพระปิตาทุกห้อนหายใจผ่อนไปมาสองดวงตาตั้งกู้ปอแดงฟู่ดังไฟเสียน้ำตาไหลลงเสียใจน้อยยามเมื่อข้าคอยเป็นตาลเจ้าบอกอาการอันตุกแห่งพ่อจักเล่าต่อด้วยกำมีอันนางสลีน้องเกี่ยวกันหาได้เอิ้นว่าจาสั่งพ่อพญาไว้หนอเจ้าไทยจริงกล่าวกถาว่ายันตังกันหาจินาโวอะยังมังตาตะพมโนข้าแด่ปู่พญาเป็นเจ้าอันว่าพรามเท่าผู้หยาบจ้าตีสองเพื่อข้าด้วยเครือลีเครือเขาพงมียังหยาดสันหลังลานขาดเป็นห้อยพามนั้นหอยว่าบอดใจคนดีบ่มีกรรมผานีแต่โสดใจคิ้วโคตรเหมือนผีและนาอันทากาเลในกาละยามนั้นเต้าสันใจก็หันส่องใส่ใจกำพร้าบ่พ้นจากข้าทาสจีพรามจริงเก่ากำงามเป็นกะทาวราชปุตติจะโลปิตาปุปิเมอะยังมารุยหางกิ่งติทากังทรายกะดุราลาหานแก่ปูเจ้าอย่ากล่าวกำฟ้องให้ถูกต้องหัวใจหอละไทยกูปู่ฮ้อนวูปั่นไฟการเป็นเต้าห่อใจเจ้าลาดนั่งเหนืออัศนามันก็หาความสุขบ่ได้และลานเฮย
กิมักขิยังด้วยมีแต่2 ล้านเป็นก้ามากหน่อยว่าเต้าใดจุงบอกใครให้แจ้งผู้จักแสงฟังดูพระบุญจูตนป้อแห่งลูกน้อยนอนใส่ใจโกดก้าสันใดว่าไว้เจ้าอย่าได้หิงขามกูปู่เก่าเพื่อหูจุอันกูปู่จักปันเป็นรางวัลแก่ที่พรามและนะยามนั้นเจ้าจาลีก็ได้หูแล้วยังตนผ่านเพียวไอยากาก็ยอมือสาขับว่าแล้วกล่าวว่าพระแก่นไทยปู่เจ้าข้าน้อยเต้าเป็นก้าอันเป็นอันพ่อข้ากดก้าไว้เป็นสัจจะว่าปันคำนิฆะนักใหญ่ปดปล่อยไปไว้แก่ที่พรามส่วนกันหางามน้องข้าลานกำผ้าก้ากวนแปลงจ้างมาแสงอ่านร้อยข้ายิงใจน้อยใหญ่งัวดีคำสิ่งขีก็ร้อยเป็นขนาดสมข้านางน้อยนาดกันหาอันพระพิตาสั่งไว้แล้วจริงคือ2 ลูกแก้วเป็นตาลแก่พระมนาจารย์ผู้ท้าอ่านขมมาตาเข้ามาขอนานแลส่วนเต้าสันใจทิลาดจริงปงโอกาสอนัตอามาตอันผู้ฉลาดจำนั้นการเพื่อปงราชตานแต่เราแก่ผู้พามเท่าจีพรามจริงเก่ากำงามนักกว่าดุลานายนักการผู้ฉลาดจุงไปคาดแต่งดาปั่นพมนาแก่เท่าไปปดปล่อย2 เท่าลานเฮาและนายามนั้นนาเสนาอามาตย์หับพระราชอาจาอาญาไปพิจารณารางวัลแขกจ้างมาแยกแต่อันและร้อยยิงใจใหญ่น้อยและงัวงามคำแดงลามและร้อยแล้วไทยเอาลานเกี้ยวกูมาเตเนือยามนั้นพญาสันใจที่ลาดก็ฮือภาษา7 จันในที่นั้นตั้งอาสนาพรามณสามีสมบัติมากเหตุมันพรากบ้านเมืองมาบัดนี้นาโจกใจญาไหลหลากนางใจมากเลือดลายจังมายายเป็นร้อยอันมีและร้อยบัวรับมวลดีพรามก็มีใจยินดีจมชื่นมีเงิน10,000จุอันมันจริงพีลันลีลาขึ้นสู่ภาษาทอันเต้าราชสันใจราชพระราชตานมันกินอาหารดีหลายหลากกับต้องมากนักหนามีนางกัญญาแวดเฝ้าผู้พามเท่าหากหุยหายหัวใจพัมวายตายจากชีวิตพรากเมื่อมอนก็มีแลตามัดหังปะกาสินโตอาหานิกามิตวานาปาปิตัวโปชนะยิตัวนาธารากิสมัยยังกริตตัวปันตินาอุจจังกีอุปเวสยุงพิขเวดุลาภิกขุตั้งหลายอันว่า2 กษัตริย์ลาผู้บานกันว่าไทยลานเป็นไตแล้วก็ฮือลานเกี้ยวราชวงศา
อาบองค์ทรงกาญาเกตเก่าทรงน้ำเหล้ามุทะระดีเสวยอาหารมีหลายหลากกินป่ามากนานาจิงกล่าวกำมังกันลาว่าฮือลานตั้งสองอยู่ที่คาคือได้เป็นพระญาเอกอ่างเป็นเจ้าจ้างเผือกแต้นเมืองพระบุญเรืองตนปู่อุ้มเอาลานอยู่เหนือตักหักบ่แล้วใจจิตเอาพาวิเศษฮือทะลงกุณต้นจงปงประดับตั้งแก้วซุปสอดแล้วสองหัวถ้าลงมงกุฎจูขโจมรมสอดเก่าเต้าพญาเจ้าหากทำหาว่าดูลาเจ้าจาลีสลีลานฮักผู้เคยอันว่าพ่อแม่แห่งสองล้านยังอยู่สำหารในป่าบ่เจ็บไข้และกาจาลีกุมารโลอาหะเจ้าจาลีกุมารก็กล่าวขานและวอนไว้ซึ่งพระนอดให้ปู่พระญาว่าอันพระพิตามาตาอยู่ป่าไม้หาพญาติบ่ได้สดสดียังเลี้ยงอินทรีย์ชีวิตไปใจด้วยอันหาลูกไม้และหัวมันเอามาฉันตั้งเขาตุกกำเจ้าสดสดีอันแม่มัดทีเมื่อก่อนมีผิวพรรณอ่อนวันนาบัดนี้แม่เดินหาลูกไม้ในป่าใหญ่ดงเขียวผิวซีดเสียวนักแก่ผิวแห่งแม่ดูมองดังดอกบัวตองผิวอ่อนมีวันณะผ่อนเสียพันและนาเอวังจาลีกุมาโลเจ้าจาลีสำแดงอาการแห่งเจ้าแม่แล้วก็ยังไข้เต้าตนแก้วปูจาแก่ปู่พระญาได้คณิงหาพ่อแม่เป็นเจ้าอันอยู่เศร้าดงพรายจริงจากใครโอกาสเป็นกัตถาวปุตตาปิญานุสนังโลกัสสมิงอุปัจจิตุงว่าข้าแด่ปู่พระญาเจ้าอันว่าลูกเต้าสายเชื้อย่อมเป็นที่หักเอื้ออะไรผูกมัดใจข้ำเจ้าแห่งคนหนุ่มเท่าในโลกดังลานเอาโภคร่ำพึงมาว่าอันปู่พระญาเจ้าฟ้าบ่ฮักพ่อแม่ข้าและอะไรอันเจ้าเวียงใจจำภาคขึ้นหนีจากปุรีบวชเป็นราศีอยู่สร้างในป่ากว้างดงตันกินหัวมันลูกไม้ปูป้อยบอกกึดไว้สิเนหาจะหรือจาเมื่อนั้นพญาสันใจได้ยินกำไขโอกาสแห่งเจ้าน้อยนาจาลีก็มาไขว่าตีแจ้งเจตจักแก้ต้นเหตุแห่งความผิดพระบ่ผิดจริงกล่าวกัตถาว่าทุกขตัญจะโปตะภูนาหัจจจังกัตตังมายาโยหังสินิวังวานจันนามปัมพาจิสิงอาหูสากังดังนี้ว่าดูราเจ้าจาลีหลานฮักแก่ปู่เฮยอันว่าปู่พระญานีนามีไว้ยาแก่เท่าอิดอ่อนเขาหิวแหงเตี้ยวบ่แข่งดังก่อนปู่ได้กึดผ่อนหากุลและโตดบ่คิวโคตรโกธาครับพ่อแม่สองลาหลานแก่นให้อันหาโตดบ่ได้ลานีเหตุฟังกำเจ้า4 ปีมาสนสอหาว่าพ่อกูจักลมหล่อเมืองเสียแล้วและนา
หูนาหัดจังวุติกาลกัมมังอันบอดได้บำบัดได้กำจัดเสียยังยศศักดิ์ก็เจ้าปู่พัญญาผู้เท่าได้กระทำแต่ดีเลดูลาเจ้าจารีน้อยหนอไปอาราธนาปอดเจ้ามาเสวยเมืองลุ่งเรืองกว่าเก่ามีแต่เราส่องตีแดดเตือเมื่อนั้นเจ้าจารีสลียุวราชก็พิวาทวันตาจิงกล่าวกัทาวันเตนะไมหังวัจนาเอหินติข้าแด่พระอัยกาธิราชผู้ข้าน้อยบ่อาจกระทำตามพระราชองค์การงามที่น้อยผู้ข้าน้อยมาจากกำเมืองมันเป็นกำเครื่องบ่ถูกหากใจข้าลูกไปอาราธนาเป็นธรรมดาอันชอบเป็นกรรมต่ำย่อเบาบางและนาพญาสีสันใจที่ราชราชาองค์ราชาจยาโอกาสว่าดูราเสนาอมาตย์ทั้งหลายอันยังยายบอดน้อยจุงนำร้อยราชสารไปอย่านานทุกแห่งยีบแต่งปริปนมา มีโยธาหลาย60,000หน้าจ้อยชื่นโสมงามเกิดมายามวันตันลูกเฮาจวนเขาประกอบผดับด้วยอาจดูงามรีบไปตามอย่าขาดโยริญาตเป็นสายโยธาตั้งหลายแต่งแต่งเครื่ององค์อาจดูวิราชงามตาทัดนั้นนาเสนาใจจุ่มแห่งห้างลดเล่มกวางเต้าวิมานกองกังวานปาดก้องคมข้างต้องวายทะลงดุมกำกงเล็กแนบที่ปึงแถบใจจุ้มและนามีโยธาเตียวตีนเนืองไว้แว่นใจสอดแกว่นรางวันเล่งจัดสรรสุลาเล่าหางเจ้าจอมจ้างเมืองมูลฟูงเป็นคูนและเจ้าบ้านมีเส้นการอย่างยามังใครได้หวังกินเมืองกว้างเขื่อลบห้างอาสาซุบหมวกนาและว่อมเงี้ยวมากัดเขี้ยวอยู่ตะลันตะลันถือทัดนูยันยายหยาดหน้าไม้สินาดปืนยาสิโลกาลาและตั้งดาบดำกัดกาดไปซองยามนั้นก็อยู่ท่าแถมถมมีนางนมแนมอุ่นเนื้อเมืองใหญ่เอื้อมกินกอมปางพระบรมทิลาเต้านรนาถสันใจหอมลิปนไปวันนั้นแลพรโตอามันยังว่าดูราอามาตย์ผู้วิเศษไปหาลูกน้อยเนตรเวสสันดรจักเดินจรไต่เตาไปอาราธนาเจ้ามาเสวยเมืองจุงประดับเรืองรอดลอตั้งนางจอดราชามกามีปัญจมาลาหาสิ่งดอกไม้ยิ่งงามตาตั้งดอกตายนาหานามาราดอกพุทธซ่อนหอดอกหญ้าแฝกย่อเขียวเข็มดอกกุหลาบเป็นทวนหาคันเข้าตอกท่าดาพายจวนจันไม้แต่งไว้จุ่มนุมดอกไม้หิมต่างน้ำในอ่างและไห้อันอย่าได้ขาดยังยายจุงปันไม้ป่อควรในและนอกคือเข้ามาออกไปข
คนฝูงใดจังฟ้อนสลืดย่อนมือไวคนฝูงใดตีกองให้หุมปากมีเสียงหากนาอาหะยันโตสภะวินาโยพวกปิ่นแทนจานีดคือเขาดีดเป็นจุมคนฝูงหุมตีกองลวงมีปันปวงบ่อนน้อยเสียงข้าคอยตึงตังเป่าหอยสังระลวนเป็นดีม่วนเอาใจแต่และนาดูลาเสนาและอามาตั้งหลายจุงดุยปินสาวสายวิเศษตั้งตัวดาวขีดแดนไกลอันว่าพินสายใดใหญ่คำสายนิ่งมีเจอว่ามาตุรสหวานกว่าร้อยสายหนึ่งชื่อสาวน้อยฮือแม่หาผัวสายหนึ่งสาวไข้หัวในยามเจ้าสายหนึ่งยิงหน้าเท่าแล้วยังเจยบานสายหนึ่งไปสัมหารอยู่ตั้งนางกองสายหนึ่งชื่อว่ารุทธตองตั้งแต่งสายหนึ่งชื่อว่าสาวไข้แบ่งปันใจสายหนึ่งตาสาวไรเลี่ยมพอสายหนึ่งชื่อบ่อสมบัติสายหนึ่งชื่อปัดคำสนทีสายหนึ่งมีจ้องนางสะต้นสายหนึ่งอยู่ท่าเมืองโพรมสายหนึ่งชื่อว่าจมสมบัตินาหกจ่ายหนึ่งชื่อว่ายกข้ามวัฏสงสารสายหนึ่งชื่อสู่นิพพานเป็นที่แล้วสายหนึ่งชื่อว่านำลูกแก้วมาเมืองเต้าบุญเรืองสลีสันใจได้โอกาสจากคานด้วยภาการดังกล่าวมานี้แหละนะจูนจังโกปิส่วนว่าจูจักะพรามทะเอากันไต่เต้าไปสู่ในที่อยู่ภาษาเจ็ดจันหันอาสนาอันตั้งไว้หันเจยโยมใจอภิลมจ้อยโจดก็กินข้าวน้ำโปจะหน้าอาหารมีรสหวานหลายสิ่งพรสะยิ่งนาพรามตัณหามีมากเหตุให้อยากมานานมันเฝ้าฟังกินอาหารมันมักหีบกินสะอึกสะอักเฝ้าฟังอาหารลวดกัดกั้งในใส่ไฟธาตุต้องไม่บอดตันต้องเต็มตาลพ้นกรรมปากปุพามตามกรรมความอยากกินพามเมาวินอยู่บ้านเก่าพามมันก็เต้ากินแกงผักบุงอันใส่กุ้งและตัวพามกินตั้งหัวเมียมันก็กลัวบ่อยากมันก็หากินตั้งหางหาหนต่างกลางไว้กินยามแรงมันปะของแปงต่างจิ้นส้มก้างและมันหมูสองมือถูยูเข้าปากมันก็หากินตั้งลาบและแกงแค่เป็ดแกงแค่เฮ็ดอันเพชรวลีตั้งจิ้นปิงจีและปลาเผาแคบหมูเอาใส่ละลันละลานพามันก็ก้อยเกี่ยวมือบนตามันมนเหลือกข้างนอนกระดางหุยผู้พามตายวายไปก็มีแหละนาโสละจาเต้าปรมะสันใจก็ฮีบส่งสการเสียโสบอันยังหันทะพามเท่าปู่บ่อยู่ปอยยามฟูงขาฮักหามตั้งหน้า
ฝูงย่างจ้าฮือหามตั้งหลังคนตาฟังฮือตีกองคนตาปองฮือมาตีปาดมานุ่งผ้าขาดลุยลายคนแขนลายฮือฟ้อนตั้งหลังมาและมาตียังแสงคนตีขะแยงฮือมาตบมือคนเท่าแก่ฮือตือวีและศาสตร์ฝูงคนประหลาดฮือมาตามไฟมาลิล่ำให้โศกตองพ้องก็ห้องกาสาโหดคนหลังกดฮือถือตุงฝูงปู่ลุงก็ฮือถือจ้องฝูงคนร้องไม่ก็ฮือไล่ไปเข้ามาล่ำไล่ที่โศกเศร้าหามยังพามเท่ากาละกีนี้ว่าเท่าบอดีจังสัปปลีว่าพามผู้นี้บอดนักดีพ่องก็ยังพักรอทาหมู่พ่องว่าอยู่รีบเอาไปซากโซปูพามไว้อยู่รัดลอกพ่องกังศอกเหนือหัวพ่องก็เมามัวฟื้นบาพ่องห้องดาเว้ยเว้ยเจ้าเฮาเฮยกินเก่าอันพามเท่าไปเสียที่ใดนั้นจ้าศรัทธาตันตั้งหลายอันนี้ก็เป็นมหาราชมหาธรรมมหาจาตุเวสสันตระหรือว่าธรรมมหาจาตุเวสสันดรจาดกตามแบบเบ้าอริยประเพณีปืนบ้านล้านนาซึ่งการเทศน์นี้แบบเมืองเหนือบ่มีระนาดปีพาดตะโพนบ่มีปีแนบ่มีกล่องชิงและแส่งและสัวใจลูกคอล้วนๆโดยเฉพาะวันนี้นั้นอาตมาก็มาด่วนนักแก่ในการฮับนิมันตนามาเทศน์ธรรมมหาจาตุเฉลิมพระเกียรติณวัดยานนาวาพระอารามหลวงในวันนี้ศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายถ้าหากจะเล่าสาธยายยิบยกธรรมผูกนี้ถ้าหากจะเป็นภาษากลางเปิ้นก็จะฮ้องว่าชูชกถ้าเป็นภาษาเหนือมันก็จะเป็นประโยคสั้นหน่อยก็จะเป็นตู้จกตู้จกสั้นมากเหมือนรีบไปไหนไม่รู้ชื่อว่าตู้จกถ้าเป็นภาคกลางเราก็เป็นชูชกนะก็คำก็คล้ายคลึงกันดีสาธุชนท่านทั้งหลายอาตมาเชื่อได้แน่นอนว่าวันนี้สาธุชนท่านบางท่านอาจจะฟังไม่รู้เรื่องบางท่านก็รู้เรื่องแต่บางท่านก็เป็นชาวเหนือชาวล้านนาก็รู้เรื่องเป็นธรรมชาติดีในพระธรรมเทศนาผูกนี้ภาคเหนือจะเรียกว่าผูกถ้าเป็นภาคกลางจะเรียกว่ากันถ้าเป็นภาคอีสานชื่อของพระเวสสันดรทางภาคอีสานจะเรียกว่าพระเวทพระเวทก็แปลว่าพระเวสสันดรถ้าเป็นภาคกลางก็เป็นพระเวสสันดรถ้าเป็นภาคเหนือก็เป็นพระเวสสันตละชื่อพระเวสสันตละนี่จะยาวกว่าทุกภาคเลยนะสาธุชนท่านทั้งหลายในพระธรรมผูกนี้ชาลีและกันหาถูกพราหมณ์ชูชกจับเอาไปเป็นลูกเอาเป็นบุตรหลานอยู่ทุกวันหลายปีอยู่นานก็มีวันหนึ่งพญาสัญชัยหรือท้าวสัญชัยก็ได้ไปให้พระเวสสันดรไปไถ่เอาชีวิตของชาลีและกันหาเอากลับมาที่บ้านที่เมืองในกันนี้และหลังจากนั้น
ก่อนที่ชาลีและกันหาจะได้กลับนิวัตเข้าสู่พระนครเมืองเก่าเมืองเดิม ชาวเมืองทั้งหลายพระมหากษัตริย์ไพร่ฟ้าประชาชน ก็มีความโสมนัสปิติดีใจ ความปิติเกิด ก็ได้นำเอามหรสพปีพาทย์กลองชิงฉาบ เอาไว้ตีฉลองศรัทธาต้อนรับชาลีและกันหากลับนิวัตเข้าสู่นครเมืองเดิม และทำผูกนี้สาธุชนท่านทั้งหลาย ชูชกหรือว่าปู่พามเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงง่ายว่านอนสอนง่าย ใครเอาอะไรให้ทานเอาอะไรให้กินให้บริโภคกินหมดทุกอย่างไม่เลือกเอากุ้งน้อยกุ้งเล็กตัวเดียวให้กินก็กินเอาแครอทให้กินก็กินมีอยู่วันหนึ่งพราหมณ์ไม่รู้จักประมาณในตัวเองในตนเองยกตัวอย่างนะสาธุชนท่านทั้งหลายก็ดูเอาองุ่นที่ห้อยประดับอยู่ตรงเสาเบื้องหน้าของสาธุชนนี่แหละแล้วก็ฟักทองฟักเขียวมีอะไรอีกอะมีกล้วยมีน้อยหน่าผลไม้กองแค่นี้น้อยไปพราหมณ์กินคนเดียววันเดียวกินได้ยังไงสาธุชนท่านทั้งหลายถ้าได้รู้นี่อึ้งแล้วจากนั้นมาพอพราหมณ์กินไปได้ประมาณไม่ถึง1 ชั่วโมงพราหมณ์ก็ตาเหลือกทีนี้ทำยังไงก็ไม่ได้จะไปเรียกหาหมอคนทั้งบ้านทั้งเมืองก็เกลียดชังพราหมณ์ชูชกก็ไม่รู้จะทำยังไงชาวเมืองทั้งหลายก็สาปแช่งปู่พราหมณ์ชูชกบอกว่าไม่ต้องไปช่วยมันน่ะปล่อยให้มันนอนตายแบบนั้นตาเหลือกแบบนั้นแหละให้มันเป็นผีเฝ้าอยู่ยังป่าแบบนี้แหละแบบนี้เป็นต้นจากนั้นพราหมณ์ระหว่างดิ้นพราหมณ์พยายามเอาตัวรอดระหว่างนั้นขณะนั้นท้องก็ได้ระเบิดตุ้มธาตุไฟกำเริบตอนที่พราหมณ์ตายหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยน่าอนาถมากท่านสาธุชนทั้งหลายเชื่อไหมตอนที่พราหมณ์เสียชีวิตหรือว่าชูชกเสียชีวิตเนี่ยไปนิมนต์พระที่วัดหลวงถ้าเป็นภาษาเหนือก็แปลว่าไปนิมนต์พระวัดหลวงก็ว่ากีดขวางเขาไปบ่ลายบ่ลายไปนิมนต์พระทิศวัดต่างใต้ก็ว่าเฮาบ่เกยมือไปนิมนต์พระวัดลือก็ว่าเฮาสวดบ่ลายไปนิมนต์พระพม่าก็ว่ามาสวดตังกุศลองทองมองกุศลองทองมองแบบนี้เป็นต้นนิมนต์ปู่พราหมณ์นี่ตอนที่ชูชกตายญาติของพราหมณ์ชูชกมานิมนต์วัดยานนาวาพระอารามหลวงพระสงฆ์ก็ไม่ไปเทศน์เพราะเหม็นพราหมณ์ตายไปนิมนต์พระสงฆ์วัดสุทธิก็ไม่มาเพราะว่ากลัวผีของพราหมณ์ชูชกจะหลอกทำยังไงต่อทีนี้ไปนิมนต์พระทางอโยธยาหรือว่าอยุธยาก็บอกว่าไม่บอกไปสวดด้วยกันไม่ได้เพราะว่าต่างภาษาทีนี้อีกไปนิมนต์ทางไหนอีกแล้วก็ไปนิมนต์พระวัดที่เมืองลือก็สวดไม่เป็นสุดท้ายพระวัดเบญจมบพิตรพระวัดประยุรวงศาวาสพระวัดเทพลีลาทุกวัดไม่มาสักวัดมารับกิจนิมนต์สวดศพพราหมณ์ดังนั้นจะทำอะไรต่อสาธุชนท่านสุดท้ายก็ไปได้
นิมนต์พระรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระชีดก พระจีดก พระจีดกนี่ก็ศรัทธาท่านสาธุชน ลองนึกภาพดูลองหลับตาดูแป๊บหนึ่งก็ได้ โอ้เป็นพระผู้สมถะและน่าอินดู ยิ่งนักก็มาสวดศพสะพายบาตรมาด้วย มาสวดศพสะพายบาตรมาทำไมอ่ะสายบาตรก็เก่ามากเป็นเชื้อราสายบาตรที่ใช้บิณฑบาตมีเชื้อราและยังมีเหตุขึ้นอีกด้วยนะศรัทธาเรา แล้วก็ได้มีรองเท้าที่สวมมาก็ไม่เท่ากัน ข้างซ้ายใหญ่ข้างขวาเล็ก แล้วก็ปากก็เบี้ยว แล้วก็สุดท้ายญาติของพราหมณ์ชูชก ก็เลยอาราธนานิมนต์พระกุลาหรือว่าพระจีดกเนี่ยเป็นผู้สวดอภิธรรมศพพราหมณ์ชูชก ขณะนั้นพระกุลาหรือว่าพระจีดกเนี่ยก็ได้สวดก็ไม่ชัดถ้อยชัดคำนะศรัทธาเราก็แบบเนี้ยกุศลองทองมองกุศลองทองมองศพพราหมณ์ตายไปไม่ได้อานิสงส์สักประการหนึ่ง ไม่ได้อะไรสักอย่างสุดท้ายที่น่าอนาถและสงสารพราหมณ์ที่สุด ก็เลยจะเอาไปเผาหรือว่าไปชาปนกิจที่ไหนก็ไม่ได้ จะเอาไปไว้เผาที่ข้างต้นผักเผ็ดหรือบ้านเราเรียกว่าภาคกลางเรียกว่าผักชะพูเอาไว้ข้างต้นผักเผ็ดก็ว่าไม่ได้จะเอาไว้ชาวบ้านจะเอาผักเผ็ดไว้เก็บกินเห็ดกินดอกจะเอาไปไว้ข้างต้นผักหนอกก็แปลว่าไม่ได้เอาไว้กินใบจะเอาศพปูพรามเนี่ยไปเผาไว้ที่ตรงข้างบ่อน้ำหรือว่าน้ำบ่อก็ว่าไม่ได้เดี๋ยวศพพรามเนี่ยเชื้อโรคมันจะไหลลงบ่อน้ำชาวบ้านชาวเมืองจะตักไปอุปโภคบริโภคไปใช้ไปดื่มไปกินสุดท้ายก็เลยอนาถเผาตอนที่เอาไปไว้ตรงนั้นขณะที่แห่ศพพราหมณ์น่าอนาถยิ่งอย่างนี้นะคณะหมู่แห่ปีพาทย์ละนาดตะโพนคนขาหักให้เอาเป็นมือกองคนตาพองให้เอาเป็นมือชิงคนหูหนวกให้เอาเป็นปีแนหรือว่าปีพาทย์แป๊ะน่ะแล้วก็สุดท้ายเอาคนที่ไม่สมส่วนหรือว่าสมประกอบเอามาเป็นคณะหมู่แห่ปีพาทย์ตะโพนระหว่างที่ขณะที่ศพพราหมณ์แห่ไปนั้นก็ไม่เสมอและสมดุลกันปีพาทย์ก็ไปแต่งตะแลงกองก็ตุ่มต่ำไม่พร้อมกันพูดง่ายๆก็ทำนองไม่ได้กันเสียงยานกันหมู่แห่ที่ทำการแห่ซากศพปูพรามยังไม่สนุกเท่าคณะนี้นะศรัทธาเราสุดท้ายนี้วันนี้อัตมาภาพได้เดินทางไกลจากจังหวัดเชียงรายเหนือสุดแดนสยามนั่งรถมาก็มาโดนอากาศหนาวเจอร้อนร้อนเจอหนาวซุ่มเสียงไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่ก็ถือว่าฝากไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันถ้ามีโอกาสมีบุญบารมีถึงก็จะได้ถูกนิมนต์มาใหม่โหโตฟังแล้ว
ฟังศรัทธาตั้งหลายตังพระมหาเถรานุเถระพาภิกษุสงฆ์องค์สามเณรแถมละตังศรัทธาผทานกากุหนอคนอาตมามอนได้รับนิมันตนามาเตศแสดงพระธรรมเทศนามหาจาตเวสสันดรจานุสี่ภาคเฉลิมพระเกียรติว่าธรรมหาจาตผูกนี้นะมีชื่อว่ามหาราชมีพระคาถาว่าได้69พระคาถาปุคละผู้ใดได้สดับหับฟังไว้นอนางก็จะเกิดเป็นสัพพมิงมงคลอานิสงส์ใหญ่บ่น้อยมีลูกน้อยหลานเลนน้อยจักอยู่เชื่อถ้อยและฟังกรรมเป็นที่ฮักชื่นโจมแก่มนุษย์เทวดาเจ้าใหญ่นายโตขสัตทลานายห้างปาชาชนมีผู้คนสั่นระเสริญมีแต่ความจำเริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสัพพโลกาปิยทิพยาตบ่ได้ลักษณะถูกต้องอาตาแม้นว่าลูกหลานปุตติปุตตาห้ำเฮียนศึกษาก็มีสติปัญญาปัญญาดีบ่อนน้อย
มีแต่ใจยะสุปละสิลินอมองโกนเตบเตวานางนาดนาทายธรณีตาตั้งสี่จักสันละเสฮือได้ร่ำรวยเงินทรัพย์สมบัติทรัพย์สินสลิงคานเงินคำกำแก้บัดนี้นะก็สมเปิงกวนนะแก่กาละเวลาอัตมามนนาจักได้ลาสาลูกพิมพาในโรงอุโบสถวิหารวัดยานาวาพระอารามหลวงแห่งนี้ลาตังภิกขุสังฆเจ้าศรัทธาสาธุชนกุตันกูคนฟังธรรมมหาญาติผูกทวน11 มหาราช69 ภาคถากันนี้แม้นว่าได้มรณะดับจิตตายก็ได้ไปสู่สวรรค์จันทร์ฟ้าไปฮอดฝั่งกำนาคือเวียงแก้วยอดเนลาปานแลนะมหาราชาปปังนิดินตังขีญาอันกล่าวยังพระธรรมเทศนามหาราชก็บังคมสมเลศสาละเดชลำดับต่อไปขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายได้นิ่งสดับรับฟังรับพรอันเป็นสิริมงคลเป็นภาษาพื้นเมืองเหนือล้านนาเชียงรายเป็นลำดับสืบต่อไปเอวังหนตุดีและอัจฉนัยวันนี้เป็นวันดีสลีสุภมงคลประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันในยามตั้งหลายบัดนี้หมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาสาธุชนเจ้าภาพการเทศนาธรรมมหาราช69 ภาคถาและคณะศรัทธาสาธุชนที่ได้มาฟังพระธรรมเทศนามหาจาตุเวสสันดรจาดกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติว่าสนั่นแต่ดีหลีอานิสงส์การฟังธรรมนี้ขอให้คณะศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายคันอยู่ให้มีใจแม่นจักไปให้มีโจกมีลาภภาแป้ข้าศึกสัทธลูหมู่มานอภิสันตละบุญละวายสี
อันนี้นามีมากจะขอแผ่ผายใหญ่บุญถึงแก่พญาอัฏฐป่าประเคาะเจ้าตั้ง8อันพัดเตียวแวดไปมา ในทวาร12 ราศีมีต้นว่าพระอาทิตย์มีรัศมีแก่นกล้าพระจันทร์หลักหน้าสุขุมารอังการวิเศษพุทธเปตเปาลีพัสวดีเลิศล่ำสุขาพัมผิวขาวโสลีเป้าหลายฉ่ำลาหูพัมใจดำเกียรติจำชื่อมันเมียดหมุโลกานวขาดตังเก้านคตะเลิกเจ้าสาว7 ตัวแม่นตัวใดเป็นโสมะแล้วจุงนำมายังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามคันอยู่ฮือมีใจแม่นจักไปมีโจกมีลาภผาแป้ข้าศึกสัทหลูหมู่มารได้เป็นติหักติหุมตีนิยมชมชอบแก่มนุษย์ะและเทวดาตั้งหลายตกน้ำอย่าได้ไหลตกไฟอย่าได้ไหมฮือได้เขี้ยวขาดปลอดภัยจากจตุรทิศตั้ง4อัฏฐทิศะตั้ง8อันใดกดแขวดกาญาแม่นกึดสิ่งใดกระทำสิ่งหนึ่งประการใดไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้สมดั่งกรรมกรรมผาธนาให้ได้มีแต่ความรุ่งเรืองจำเริญก้าวหน้ากันตกพระพุทธให้บุญรักษาต่อเต้าชีวาเหมือนปีน้องเน่ากันตกพระธรรมคำสอนของพระธรรมมาเจ้าให้อยู่สบายเบาแต่ตักกันตกพระธรรมคำสอนขององค์พระสงฆ์ตนที่ผำนักจำศีล85กองธรรมให้บุญจ่วยกั้มมากมายหนานำปกปักขอบงำปกหัวห่มเก้าปกหัวห่มเก้านั่นจุงจักมีเตียงแต้ดีหลีดังมัทักภาษาบาลีแห่งองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้ตัดบัญญัติเทศนากล่าวไว้ว่ายะถาวาลิวาหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตะนังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปลนโสยะถามณิโชติละโสยะถาภวสพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังใจญะสิทธิทานังลาพังโสธีภคยังสุขังพลังสิลิอายุจะวันโนเจ้าโภคังวุธีจญะสวาสตะวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตภวตุสัพพระมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต สาธุกันมหาราช69พระคาถาเมตตาแสดงจบลงไปนั้นได้แก่ท่านพระอาจารย์พระอธิการกิตติพงศ์ติสวังโสซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายโดยมีผู้นำบุญท่านอาจารย์พระครูโกศลวิบูลย์กิจวิปัสสนาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาในลำดับถัดต่อจากนี้เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์ในการบูชาธรรมกันเทศมหาชาติกันมหาราช69พระคาถาโบราณได้กล่าวเอาไว้ใครบูชากันนี้จะเป็นผู้มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสิ่งที่หายไปจะได้กลับขึ้นมาโดยเร็วในโอกาสนี้จะได้เจริญพรทานบดี3ชุดด้วยกันเนื่องจากกันมหาราชนั้นได้มีฐานบดีผู้เป็นเจ้าภาพเป็นจำนวนมากท่านอาจารย์พระครูโกศลนิบูลย์กิจวิปัสสนาได้เมตตาให้ทานบดีได้เข้าถวาย3ชุดด้วยกันโดยในชุดแรกที่จะเข้าถวายประกอบไปด้วยคุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณมนัสนันเทียนผาสุขและคุณกันพิอ่อนสุวรรณทั้ง4ท่านได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่1ขอเจริญพรในชุดที่2ที่จะได้เข้าถวายกับปิยพันธ์สำหรับนายนามท่านใดที่ไม่ได้เอ่ยนามแต่ร่วมเป็นเจ้าภาพในกันมหาราชทำนองภาคเหนือก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้เข้าร่วมกับผู้นำบุญในชุดที่2ที่จะได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศกันมหาราช69พระคาถานั้น
ประกอบไปด้วยแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้า คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธพร้อมกับทานบดีได้เข้าถวายในชุดที่สองในชุดที่สามจะเป็นคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีลินวัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยานนาวาเป็นต้นนะแล้วเข้าถวายในชุดที่สามด้วยกันมหาราชภาคเหนือมีทานบดีเป็นจำนวนมากต้องขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามคุณศักดามีบุญพูนทรัพย์อย่างนี้เป็นต้นก็เข้าถวายจับด้วยกัน เพื่อที่จะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันวันนี้อุบาสกอุบาสิกาของวัดยานนาวานั้นเป็นคนที่อิ่มบุญยิ้มก็เห็นแก้มแย้มก็เห็นธรรมท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมในงานเทศมหาชาติครั้งนี้ถือว่าเป็นผู้มีวาสนาเป็นทุนมีบุญเป็นยามีเมตตาเป็นบ้านมีลูกหลานเป็นผ้าห่มมีอารมณ์สดชื่นเป็นกำลังใจสาธุได้ทำบุญร่วมกันเนื่องจากกันมหาราชทำนองภาคเหนือทุกครั้งทุกปีทานบดีก็จะเป็นจำนวนมากวันนี้คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธก็ได้มาร่วมในงานเทศมหาชาติซึ่งเป็นอุบาสิกาที่หนักแน่นในบุญในกุศลทราบข่าวที่วัดยานนาวาท่านก็เสียสละเวลามาในการครั้งนี้เพื่อให้ท่านนั้นได้มีสุขภาพใจที่ดีมีสุขภาพกายที่งดงามบุญรักษาความดีคุ้มครองเดินทางใกล้ไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขใจเป็นนิดท่านทั้งหลายสำหรับกันมหาราชนะก็ได้จบบริบูรณ์ในทำนองของภาคเหนือซึ่งยังเหลืออีกนะเป็นกันฉอกษัตริย์กันนครกันและจบด้วยอริยสัจสี่อย่าเพิ่งรีบด่วนไปไหนเพราะว่าเราจะแจกผลไม้อันเป็นมงคลนั้นเป็นทานรวมทั้งน้ำพระพุทธมนต์ 1,000 พระคาถาให้กับทานบดีด้วยหากท่านไหนที่ยังไม่รับประทานอาหารวัดยานนาวานั้นก็ได้เตรียมสดร้อนๆนะเป็นข้าวไข่เจียวซึ่งนำขึ้นมาที่ชั้น3ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยก็ขอเจริญพรรับประทานได้ตามอัธยาศัยในโอกาสนี้ในนามคณะกรรมการผู้จัดงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติวิษณุชาดก4 ภาคเฉลิมพระเกียรติในการครั้งนี้โดยเมตตาพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลีรองเจ้าคณะภาค4เจ้าอาวาสวัดยานนาวาเป็นต้นต้องขออนุโมทนากับการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV วัดยานนาวารวมทั้งน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานเวศรวมทั้งน้องๆเยาวชนจากศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวัดยานนาวาที่ได้เล่นดนตรีในการประกอบครั้งนี้โดยความอุปถัมภ์ของคุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลในการฉอกษัตริย์ซึ่งมีทั้งหมด36 พระคาถาบัดนี้ความเป็นสัพพสิริมงคลนั้นได้พร้อมแล้วจะได้เจริญพรทานบดีได้ประกอบพิธีดังต่อไปนี้ท่านแรกขอเจริญพรแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าเป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนในเบื้องต้นขอเจริญพรเจริญพรคุณมยุรีนวรัตโนภาสและคุณพัชรีลินวัฒนาทั้งสองท่านได้เป็นผู้นำบุญในการเชิญผ้าไตรวางบนผ่านแว่นฟ้าในโอกาสนี้ขอเจริญพร
เจริญพรทานบดีจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่ง เจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์เป็นผู้นำบุญจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งในจุดที่หนึ่งขอเจริญพร ท่านที่สองเจริญพรคุณมนัสนันท์เทียนผาสุข อุบาสิกาวัจนวา ท่านที่สามคุณบรรหารบุญเจริญ ท่านที่สี่ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยานวา ท่านที่ห้าผู้แทนสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา โดยการนำของคุณปนดเสนีวงศ์ณอยุธยา ได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพร เยี่ยมนุชนี่ให้ท่านจุดให้หน่อยนุชจุดหน่อยเจริญพรโยมนุชคุยพินิกรจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพร เจริญพรคุณอัมภัยจันเขียวได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรจันไม่อยู่อ๋อหมดหรือยังท่านไปมองไม่เห็นเลยใครสองเลยมีใครบ้างอ๋อเจริญพรคุณกิตตินคำแดงได้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรคุณกฤตินคุณวารุณีคำแดงทั้งสองท่านได้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งในการครั้งนี้ เพื่อความอุดมสุขของชีวิตในการที่ได้มาร่วมในพิธีแสดงพระธรรมเทศนาในการครั้งนี้คุณกันพี่อ่อนนะคุมไหมดูดีๆนะและท่านสุดท้ายในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งเจริญพรคุณกันพี่อ่อนสุวรรณได้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรเพื่อการได้รับแสงสว่างทางธรรมในการจุดประทีปเจริญพรคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธเป็นผู้นำบุญในการจุดเทียนส่องธรรมขอเจริญพรในการฉอกษัตริย์นี้องค์พระธรรมมกถึกที่จะได้สาธยายเทศนาได้แก่ท่านอาจารย์พระใบดีกาจิรายุอุตตมะทีโรจากวัจนวากรุงเทพมหานครเป็นองค์พระธรรมกถึกต่อจากนี้เยาวชนจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยจะได้นำทั้งหลายในการอาราธนาธรรม
ติสัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจถังสันติทัสสัตตาปาราชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกรรมปิมังปะชัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลิกุมาโลปิมุจจลินทัสสะกลติเลขันธวาลังนิวาสาเปตวาจัตตุทัสสะสานิอาคตมกาปิโมกานเนวันทัปปะเป็นตวันตัสสะเมงตัสสะเมงปะเทเสเสหัมมยักทิปิอังคาติสุอาลักขังสังเวทหิหันติอาทินังสันโทมหาโหสิติติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกในกันที่12กันฉอกษัตริย์นี้เมตตาโดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระโมลีรองเจ้าคณะภาค4เจ้าวาดวัดยานนาวาพระอารามหลวงเมตตาให้อาตมาภาพได้มาแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุทธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอถวายสาธุจ้าสาธุอุบาสิกาวัจนวาสาธุสาธุขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระมีคณะศรัทธาเจ้าภาพนำโดยพระอาจารย์พระครูสุนทรประสิทธิธรรมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา
พระอาจารย์พระมหาสมเกียรติ เขมจาริยาโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา พระอาจารย์กอบชัยกตชยยาโน และอุบาสกอุบาสิกานำโดยพระคุณโยมพัชริสาธุพระอาจารย์ สาธุสาธุนำโดยคุณโยมพัชรีหลินวัฒนา คุณโยมมยุลีนวรัตโนภาส คุณโยมแม่สุจัญญาภาพักนิชกุล ประธานมูลนิธิวัดยานนาวา คุณโยมด็อกเตอร์ชวีวันคำพา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระราชอุปถัมภ์ คุณโยมสายพินพหลโยธิน คุณโยมเกลียงศักดิ์ คุณโยมสุชาดาจิราธิวัฒน์ รองประธานมูลนิธิวัดยานนาวา คุณมนัสนันเทียนผาสุข คุณโยมวิไลจีชัยโยธิน คุณโยมวิไลปิ่นชุมแสง คุณโยมสศิวันโมลีวัฒน์ คุณโยมเยาวมาศวัชระเลืองศรี โยมด็อกเตอร์ศรีนวลคำดี คุณโยมด็อกเตอร์ทิพนารีอมาตยกุล และคณะศรัทธาเจ้าภาพสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามมานั้นต้องขออภัยนะโยม ต่อไปอาตมาภาพนั้นจะได้ว่าทำนองแหล่ก่อนที่จะว่าเนื้อเป็นทำนองหลวงให้ญาติโยมได้สดับรับฟังสืบต่อไป ณโอกาสนี้ตัวอัตนะธรรมามีนามสมญาติสมมตินาติสงฆ์เลยยกเนี่ยพระธรรมนะขึ้นมานำลงนะแต่เอกองค์นภาศาสตร์สันดากล่าวเพียงย่อเป็นพอสังเขปนาตามที่ได้เสพแน่และได้ศึกษาปากครับแนบปางคองจะลองสัทธานาแด่โยมที่มาทุกทุงก่อนการเทศนามีอยู่สองอย่างนะโยมจงตั้งปฏินาปทานที่เรียกธรรมะแนปัมมานิกาการเทศนาไม่ใช่ทำนองที่เรียกโคสัพแนปัมมานิกาการเทศนาไม่ใช่เสียงร้องนะอย่างไหนก็ตามทำนะทั้งสองนะจะร้องไม่ร้องก็ได้ผลเท่ากันอาศัยเทวะเอ่ยศรัทธาเป็นใหญ่นักคือหนึ่งทางใจของโยมให้มันอย่าปล่อยให้ใจนาเที่ยวฟุ้งซ่านนักกุศลนาฟังธรรมนี่ก็จะเกิดผลดีมโนปุพพังขมาธรรมาใจเป็นหัวหน้ากันฟังนาธรรมนี้นาใจจดจ่อติดต่อพระบาลีฟังธรรมด้วยดีให้โยมจะเกิดปัญญาบัดนี้การเทศมหาชาติทำนองหลวงดำเนินมาถึงกันที่12กันฉกษัตริย์แล้วโยมฉกษัตริย์นั้นมีความหมายความว่า
กษัตริย์ทั้ง6พระองค์นี้ก็ได้แก่พระเจ้ากรุงศรีพี พระนางเจ้าพุทธดีพระเวสสันดรพระนางมัตสีพระชาลีและนางกันหาประกอบด้วย6กษัตริย์พอดีสืบเนื่องจากการที่แล้วว่าด้วยเรื่องของตาชูชกชราชาติเข้าบุกฝ่าป่าดงไปสู่เขาคิริยาวงกฏเพื่อเข้าไปขอพระราชโอรสของพระเวสสันดรมาเป็นทาสช่วงใช้ตนกับเมียเมื่อตาเฒ่าเข้าไปขอในขณะที่แม่นางมัตสีออกไปหาพระราผลนั้นตาแกก็ได้ช่องก็เข้าไปขอพระเวสสันดรตาแกก็ได้หน่อพระลูกแก้วสมใจหมายก็พา2พระราชกุมารออกไปจากป่าตาแกก็เดินทะเลทะล่าเข้าไปในเมืองพระพิชัยเชตุดรพระเจ้ากรุงสัญชัยเห็นก็จำพระราชนัดดาหลานรักได้สั่งยังพระราชบุรุษคุมตัวตาเฝ้ามาเข้าเฝ้าสาธุสาธุโยมอุบาสิกาโยมแม่จันสาธุสาธุพระเจ้ากรุงสัญชัยก็ได้ไถ่ถอน2ยอดรักพระราชนัดดาหลานรักได้โดยทรัพย์โดยกันหามีค่าไถ่ทาสทาสีทาสาและช้างรถอย่างละ100ส่วนพระชาลีผู้ที่เป็นหน่อเนื้อเชื้อพระองค์ก็ได้มีค่าไถ่ถึง 1,000 ทองคำชั่งแก่ตาเฒ่าเมื่อนั้นชาวเมืองกริงคราชก็ได้นำช้างปัจจยนาเกณฑ์มาคืนเพราะว่าฝนนั้นได้ตกต้องตามฤดูกาลแล้วชาวเมืองก็ได้เกิดความสังเวชใจโดยพลั้งพลาดคิดถึงพระกษัตริย์ผู้ที่ถูกเนรเทศออกเมืองจึงพร้อมใจกันไปทูลขอร้องพระเจ้ากรุงสัญชัยให้ประทานวโรกาสอภัยโทษให้แก่พระเวสสันดรพระเจ้ากรุงสัญชัยก็ทรงพิจารณาแล้วก็ทรงเห็นดีด้วยเพราะว่าชาวเมืองนั้นเป็นผู้ทูลมาขอพระเจ้ากรุงสัญชัยจึงรับสั่งให้พระชาลีทรงเป็นทัพนำทางโดยพระชาลีนั้นเป็นทัพนำหน้าทางบนช้างปัจจยนาเคนยอดแก้วตามด้วยทัพหลวงของพระเจ้ากรุงสัญชัยทรงประทับช้างพญาช้างฉัตรทันตามด้วยสาวิกาการแก้วทองและนางพุทธดีและนางกันหาชินาตามด้วยทหารลาบกองทัพอารักขาชาวพระนครศรีพีเพื่อไปรับพระองค์พระเจ้าเวสสันดรนิวัตกับพระนครต่อไปคุณโยมอาตมานี้จะได้วาดทำนองหลวงให้ญาติโยมได้สดับรับฟังประพันธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสอธิบดีสงฆ์ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารขอญาติโยมทั้งหลายนั้นจงสดับรับฟังสืบต่อไปชาลีกุมาโลปีแม้อันว่าปัจจาลีสิสุริยราชวงศ์เมื่อดำเนินปะหนจะตุลงเป็นกระบวนหน้านำสันเด็จสมเด็จพระอัยกามกุฎที่กรุงกษัตริย์อันเสวยสวรยาธิปัตย์เป็นประชาชาวพิชัยเชษฐ์เมื่อถึงมุจลินทประเทศโบกลนีจึงให้ยับยั้งมหนโยธีตั้งตำหนับทัพรับสันเด็จสมเด็จพระอัยกาแล้วให้ตัวตากันตั้งกายช้างมาลายเป็นกันกงพลทหารล้อวงเป็นลันเพื่อจะป้องกันสัพพภัยผ่านมลกจะทุ่มบดแล้วให้พลราชลดเรียบเลียงเบียงบาย
หน้าต่อปัพชยเชตุนดรเสียงให้หลดโคตจะแสนยากรนิสนันสะเทือนสถานถึงเกตกันคิเลียวงโกนมหาสัตโตส่วนสมเด็จพระยอดประยุรยศกติยวงศ์พระโสดทรงสดับสับสำเนียงเสียงพิลึกกำปนาตสะดุ้งพระไทยไว้หวาดวราชปรปักษ์ชรอยจะยกมหาดหากชิงพิภพรบพนครสีพีแล้วพิฆาตฆ่าสมเด็จพระบรมชนกาธิบดีให้ดับชีพจึงยกพหลเร็วรีบมาตามติดสาธุหลวงพี่หวังจะประหารพรานมาชนมาชีวิตอาตมาเสียกำมังในครั้งนี้จึงพาพระเอกอัครมเหสีสุนทรโอ้สาธุพระอาจารย์สาธุสาธุมีกำลังใจขึ้นมาเลย น้ำตาจะไหลเลยคุณโยมเมื่อกี้ จึงพาพระเอกอัครมเหสีสุนทรเทพกษัตริย์กติยนเรศขึ้นสู่สิงครประเทศซ่อนพระองค์แล้วก็ทอดพระเนตรดูนิกรจตุรงคราชเสนาในสถานที่นั้นแลเมื่อเสียงก้องกึกดังสนั่นทั่วพระปัตตภีพระเวสสันดรกระตกพระทัยว่าเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นพระมหาชนมโหฬโยธาใหญ่กองทัพใหญ่มากเกินที่ยากจะนับได้สาธุสาธุพระองค์ด้วยว่าสาธุพระอาจารย์สาธุขอบพระคุณมากครับพระองค์ด้วยความเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ก็จึงเข้าพระสาธุโยมเลยก็จึงเข้าพระทัยเสียเองว่าบัดนี้พระนครศรีพีพระพิชัยเชตุดรก็ได้แตกแล้วแม้พระมหากษัตริย์ผู้ที่ปกครองก็ถูกฆ่าเราเป็นหน่อเนื้อเชื้อพระเจ้ากรุงสันชัยพวกศัตรูจึงตัดคิดต้นลมเป็นแน่แท้หวังจะมาปิดชีพพวกเราเป็นทายาทของพระองค์พระองค์จึงตัดกับพระนางมัตสีว่าบัดนี้กองทัพที่มาตั้งหวังจะมาเอาตัวท่านพี่คงต้องพาน้องนางหนีขึ้นยังเขาคิริยวงกฏพระนางและพระเวสสันดรนั้นก็ได้หนีขึ้นไปยังบนภูเขาแอบเฝ้าดูกองโยธาใหญ่นั้นต่อไปอาตมาภาพก็จะได้ว่าทำนองหลวงให้ญาติโยมได้รับฟังดูกระทรงผู้ทรงศีลสังวรนินทรีสมเด็จพระมิงโมเลโลกุตมาภิเษกเอกอัครมกุฎวิสุทธิสันเพชรพงศ์จึงตัดแก่พยอดยาวอนงองค์อัครเรศราชเสนาลีว่าดูกระเจ้าผู้ทรงศีสุนทรักษณะวิลาศเลิศโนนแน่ทิวแถวทวนทงเถิดติคำพรเสียงไอรถก็จะแสนยากรนี่ก็กึกพิลึกลัดสะเทือนท้องหิมวันเพียงจะพังพินาศหมู่พหลไม่ว่าบาทกำบวนพลดูนี่เกือนโกนกราดพนาเวทโดดจะหนึ่งคลื่นในสมุทรสาครเลดบลูกิโกลมิงอาสานิลุตกา
มาสิเราทั้งสองนี้โสดเสมอเหมือนมฤคมาศอันหมู่พระเนจรใจจากกันกาชวนกันมากันกลางวางกายลายปกไว้ตุกจองมีมือเธอตำบองแบกหอกและแล่นลาวรองเปล่ากันในเล่งเหลือกสันเอาแต่ตัวพี่แล้วก็ไล่ตอนเตะหลบลุมกันถิ่มแทงให้ถึงชีวิตอันตรายองค์เราทั้งสองในครั้งนี้ก็หมายเหมือนฉะนั้นเนเนื้อแท้ว่ากรรมมาตามทันจึงต้องเนรเทศให้นิราชนักเลศมาอยู่ภายแล้วยังมีพลภัยหมู่อันเนลิลลาดเราทั้งสองนี้ก็จะพินาศเสียเป็นมันคงในพนันแดนดงนั่นแลงสาธุสาธุคุณโยมสมาคมสมเด็จพระมัตสีศรีวิสุทธิกษัตริย์รัตนราชกัญญาเมื่อสดับสารพระพัสดาอดุลยเดชนางเท้าเธอก็ทอดพระเนตรนิกรแสนเสนีก็ทราบว่าพลชาวพระนครสีปีแนตหนักจึงทูลพระจอมปินปักอัครเดชหวังจะให้บรรเทาอุทธัจเหตุในพระราชหฤทัยว่าพระพุทธเจ้าข้าพระองค์อย่าได้สงสัยในบารมีพระลมกล่าวจะได้ตัดแก่พระสอยสีสันเพชรโพธิญาณจากกามคนสัตว์ในโพธิโอกันดานจตุปราเยศโลสิวาลายนักเลศลังอัพพายถึงแม้นมาดว่าปัจจมิตรหมู่ใดจะปันทุสลายก็จะพินาศฉิบหายพ่ายแพ้พัมบารเมอังคิวะอุตกันนเวโดดจันดังอักขีอันน้อยนิดหนึ่งนั้นหรือจะเผาพานซึ่งมหาดพลทินทาในเหือดแห้งกระแสสิ้นก็จะดับแสงให้เสื่อมสูญสิ้นเหลืองจำเลินลุงหลอนพระองค์สิสิ่งคอนดังเข้าสิ้นเนนุลาดผู้ใดใครเลือจะอาจให้เอียงเอ็นอันตรายได้จงดำลงมาเลือไทยดำลิก่อนเห็นจะสมดังอุดมพรบ่เพี้ยนผิดอันสมเด็จพระบรมสุราษฎร์ฤทธิประสิทธิประสาทฉลอยจะเป็นทัพพระปิตุราชออกมารับเสด็จพระบรมหนอสันเพชรคืนมนครขันเท้าเธอทรงสดับก็หายอาวรณ์วางเทเวศจึงพาพระเอกอัครเรศราชกัญญาเสด็จคืนบบันนาสาราทรงสถิตทันหังกัตวามานสังมีพระกมลสมาธิจิตมีได้กัมปนาตดุจจะหนึ่งสุวรรณปฏิมามาตรอัดบุคคลรอแล้วมาตั้งไว้ให้หน้าพระอาสมนั่นแหละเมื่อพระนางมัตสีทรงตัดปล่อยพระหฤทัยแด่พระเวสสันดรว่าขอท่านพี่อย่าปริวิตกอันพระพิเจ้าเป็นหน่อเนื้อเชื้อเทวราช
ย่อมไม่อาจจะหวาดกลัวภัยต่างๆได้ พระพิเจ้าผู้กระทำความดี มีการบริจาคอันยิ่งคือทานที่มอบปัจจัยนาเคงคชาแด่เมืองกลิงคราชมีพระราชทานมหาทานอันเป็นสัตดกมหาทานแด่ว่านิพพยาจกยากเป็นมหากุศลยาก ที่จะมีผู้ใดตนนี้ทำถวายได้ เป็นทานที่ทำแล้วทรงเบิกบานแก่พระราชหฤทัยใครก็ยากที่จะเอาเยี่ยงอย่างพระองค์ได้สาธุทรงให้พระราชทานรถขณะกำลังวิ่งแด่ชนผู้มีความต้องการด้วยหนทางสระเบื้องพระมงกุฎข้อพระกรทัพทรงดำรงอันปาณีตวิจิตรถือผ้าภูษาอันเป็นนิมิตแด่เพศบรรพชิตทรงบริจาคพระหน่อลูกแก้วให้แด่คนอื่นมอบให้ข้าเป็นทานแด่ชนผู้อื่นที่ไม่ใช่ญาติทรงหมายพระโพธิญาณเป็นสำคัญแม้ประสงค์จะควักลูกตากรีดเลือดเนื้อก็ทรงกระทำได้ข้าผู้ที่เป็นบริจาริกาของพระองค์ก็ทรงยินดีเห็นด้วยในค่ายท่านพี่ท่านพระองค์ฉะไหนสัพภัยพานจะแกล้วกล้ามาต้องพานได้พระองค์ผู้ทรงหมายพระอนุตตรสัมโพธิญาณบำเพ็ญมหาทานบารมียอดเยี่ยมทั่วสถนสกลจักรวาลต่างพนมสรรเสริญแท้สองสาธุการในอนัตจักรวาลนี้มองไปทุกทิศก็จะหาผู้ใดเปรียบมิได้ขอพระองค์ทรงพระสงบหฤทัยตระหนักคิดถึงในทานกุศลอันวินยูชนเมื่อทราบในกุศลก็จะสรรเสริญยกย่องว่าเป็นยอดแห่งการบริจาคทานขอพระองค์จงระงับซึ่งเหตุความปริวิตกสงบพระทัยมั่นอันพหลโยเสนาที่มานี้มิได้ยกมาทำศึกหรือสงครามหรือชิงพระราชบัลลังก์แต่อย่างใดนั้นขอท่านพี่จงวางพระทัยเสียงก้องกึกกำปนาดนี้เป็นเสียงโยธาทหารกล้าพร้อมด้วยช้างม้าข้าบริพารแห่งเมืองศรีพีทรงมาพร้อมด้วยช้างปัจจยนาเคนตัวมงคลนี้แน่ก็จะเป็นพระราชบิดาของพระองค์ทรงพระราชาฤทัยหรือทรงพระราชอภัยโทษแก่ทูลกระหม่อมแก้วขอจงวางพระราชหฤทัยขออภัยคุณโยมเสียงมันแหบนะ ไปไม่ถูกมันลนนะโยม เขินคุณโยมนะ ขอจงวางพระราชหฤทัยสงบใจเสียเสด็จกับพระอาสมบรมนิวาสอันเป็นสัปปายสถานที่สำรวมจิตอย่าได้ขุนมัวในพระราชหฤทัยเสด็จประทับพระอริยบทอันสงบเทินภิกขเวดูกระทรงผู้ทรงศีลสมาธิญาณส่วนสมเด็จพระจอมภพผู้ผ่านพระนครศรีพีศรีสัญชัยนาราธิวิราชว่าเราจะเข้าไปสู่สำนักพระโอษาธิราชพร้อมกันก็จะบังเกิดเศร้าแสนสัตว์กรรมสลดโศกด้วยอัญมัญญวิโยคยายีของตัวพี่นี้จะเข้าไปก่อนเจ้าจึงบทขจรตามเข้าไปภายหลังแล้วให้สองพระราชกุมารรอหลังอยู่สุดท้ายจึงค่อยผันพายผ่อนกันเข้าไปเป็นลำดับแล้วเท้าเธอก็ให้กับทัพประเทียบพลบ่ายหน้าคืนพระนครมณฑลสกลอาณาเขตจึงเสด็จลงจากพระกัจฉาทเลศราชกุญชรทรงสัพพะโพสิตาพรเฉวียงพระอังสะบนมพระกลลิลาและวิลาศแวดล้อมด้วยโมพิมุขขมาศโยโดมยุลยาตอย่างพระอาสมสังฆทัตติเยต
ด้วยจะอภิเษกสองกัตติยาทิเบตบรมวงศ์สาธุคุณโยม บาสิกาวัจนวา ให้เสิบเสวยไม้สุริยดำลงราชอาณาจักร เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระโลกลักษณ์มีปะฤทัยอันทรงพระประพฤติพรหมนิสัยอิสิเวสดุจจะองค์สมเด็จกมลเลศอลิลานลงมาจากพิภพสุนทาวาสมลมพิมานพระอาการกายจิตติวิเวกทรงสังวรสเลกขสละกามก็ป้อนด้วยมารยาทสังเงียมงามเงื่อนอริยพงศ์เมื่อสองกษัตริย์สีสุริยวงศ์ทอดพระเนตรเห็นสมเด็จพระบรมนเรศราชบิณฑรก็กระทำปัจจุคมนาการชุลีก่อนกราบลงกราบฝ่าพระบาทเท้าเธอก็ยกพระหัตถ์ปรามาทเหนือพื้นพระขนองสองกุมารแล้วสวมกอดประสอยสุนิสาสีสุเลียรสประทับแถบพระอุลลทศถอดพระอฤทัยพลางจุมมาพิษประเกศจุลำพันพิลามพระอาสุชนในนี้ก็มาลายอาปพลักตาจึงตัดว่าโอ้อนิจจาอนิจจัจจาเจ้าพ่อกระไรเลยช่างมาตรงยากไม่ควรเลยจะเสวยทุกข์ลำบากถึงเพียงนี้แล้วต่างพระองค์ก็ทรงประโศกีกรรมสลดโศกด้วยอัญญมัญญวิโยคเมื่อยามนั้นคันระงับดับโศกสันแล้วก็ตัดปฏิสันฐานถามถึงทุกอภัยทิกัสสจิโวกุศลังปุตตะพระโลกยังคอยเสวยสุนิราชโลอันตรายทั้งเลื่อมยุงลิ้นหลานไม่ลาวีเลี้ยงพระชนมาจีบสะดวงดีอยู่ดอกพระลูกแก้วทั้งเราที่กระจาดไม่ได้มาแววเบียนเบียนวันเน่พัลมิคากินเนในภัยมาเวทนี้ก็ย่อมอาเกียนไปด้วยพานจตุบาทยังไม่มาย่ำเยถึงบริเวณบาอาวาสบางหรือว่าห้ามไม่ได้ฝ่ายพระเจ้ากรุงสันชัยก็ตัดเรียกพระนางบุษดีกันหาชาลีมาเข้าเฝ้ารับสั่งหากแม้ว่าพวกเราทั้งสี่นี้จะเข้าไปพร้อมกันก็จะสร้างความโศกันปริเทเวศไม่ได้สติสัมปฤดีเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจะเข้าไปตามลำดับก็จะคลายทุกข์โทมนัสบ้างเมื่อให้สัญญาข้อตกลงกันแล้วพระองค์ทั้งสี่นี้ก็เสด็จเข้าไปตามลำดับโดยพระเจ้ากรุงสันชัยทรงเข้าไปก่อนพระนางบุษดีและนางกันหาชาลีเมื่อทั้ง6กษัตริย์นี้พบหน้ากันก็เกิดความโทมนัสสอบถามการอาศัยความเป็นอยู่ก็ทราบว่าพระเวสสันดรถือ
เพียรพจน์เป็นนักบวชบรรพชิตมีจิตหวังมุ่งแต่พระโพธิญาณใฝ่ในทางโมกขสะบรรลุสูงสุดไม่ปรารถนาเวียนว่ายในห่วงวัฏฏะสงสารก็เข้าพระทัยอนุโมทนาการสาธุในพระบารมี ทั้งปวงกษัตริย์นี้ก็ต่างกระแสล่ำให้อยู่ก็น้อมตัวอภิวาทเสด็จเสียงก้องกึกดังพวกปัตตภีเหมือนมหาเมฆถล่มชาวเมืองทั้งสิ้นก็ได้ทูลอ้อนวอนเสด็จลาผนวดนิวัตกับพระนครศรีพีให้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชดังเดิมเหล่ามหาอมาตย์มนตรีก็เชิญพระจักรีเกล้าราชบุรุษต่างชูฉัดบางแสกและแต่สังน้อมรับเสด็จเสียงทูลเชิญเป่าประกาศทั่วจักรวาลเหล่าเทพเทวดาก็พากันสาธุการในคำราธนาดูกระทรงผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารเมื่อมหัศจรรย์บันดาลมังเกิดจราจรทั่วสกลโลกธาตุทั้งหาฝนโบกระพิโลนซาทรทศตลกพรมในตำแหน่งขัตติยสมาคมควรจะปีดาทุงหมวดมุขมาศญาติชาติเสนาพฤทธมาศราชกวีอีกทั้งพาสนมนาลีนิกอนนงทั้งพวกพหลจตุลงคราชปัจฉากรก็เกิดโลกชาสยดสยองสแยงพระเดชต่างก็ชวนกันน้อมเกศกราบบังคมทูลว่ากะแตนเลศสู่สมมุติเทวราชจงทรงพระกรุณาโปรดอดโทษที่ประมาทแต่ลังมหาขอเชิญเสด็จละออกทุลีลาผนวดภัยทรงซึ่งกติยวิสัยสวรเยศคืนมนครอันพิเศษด้วยสิริสมบัติสืบเสวยสวรยาธิปัตถวรยวงศ์เป็นเม่งมกุฎดำลงสกลอาณาจักรจะได้เป็นที่พึ่งพำนักสัตวนิกรให้บรรเทาที่ถูกเดือดร้อนระงับภัยดุจจะมหาสวรชัดชัยอันกลางกาลได้ลมเย็นไปทั่วถูกอเนกอนันนิกรประชาชนจงทรงพระกรุณาโปรดรับในมนต์ข้าปำบานฝูงเสนาพุทธมาศราษฎรประชาอันมาทูลอาราธนาอยู่เนเธอข้อคิดประจำกันเมื่อจากกันให้คนที่จำเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่ทำให้กันพรากมีวันพบจากมีวันเจอสิ่งใดที่พัดพรากพลั้งเผลอก็ควรให้อภัยกันและกันจะได้ไม่รู้สึกผิดต่อกันการเกลียดนั้นเป็นเรื่องของปุถุชนวิสัยแต่การให้อภัยเป็นหัวใจของเทวดาอานิสงส์ของประจำกันนี้นะคุณโยมผู้ใดที่ได้บูชาการฉอกษัตริย์นี้จะมีบริวารที่มีสติปัญญามีมิตรที่จริงใจผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูจะไม่เป็นผู้โดดเดี่ยวมีคนรักห่วงใยเมตตาเสมอเมื่อถึงทุกข์ยากก็จะพ้นจากทุกข์จะเป็นผู้สงบเย็นเป็นที่รักของคนมากไม่โดดเดี่ยวลูกหลานนับถือและเป็นคนดีมีศีลธรรมไม่สร้างความเดือดร้อนเมื่อประสบปัญหาจะพบทางออกแก้ไขได้โดยเร็วมีปัญหาเฉียบแหลมแยกแยะถูกผิดไม่ประมาท
เข้าถึงยุคพระศรีอาจเข้าสู่พระนิพพานแล เทศนาปริโยสานเน ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพจะได้อ้างคุณวิเศษ3 ประการ อันเนื่องด้วยพระรัตนตรัยอันประเสริฐ มีคุณพระพุทธผู้เป็นบรมครูเอก มีคุณพระธรรมผู้สว่างไสวทั่วโลกา มีคุณพระสงฆ์ผู้เป็นเอกเนื้อนาบุญ จงดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลาย ผู้ฝักใฝ่ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปราศจากโศกโรคภัย ขออย่าได้ยินคำว่าไม่มีไม่พอ สุขกายสุขใจไม่มีทุกข์ เจริญด้วยโภคสมบัติธรรมสารสมบัติ เข้าถึงสู่นิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดชักคติยปัปพังนิติตัง ประดับประด้วยพระคาถา36 พระคาถา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้แล เดี๋ยวเชิญทุกท่านได้ตั้งใจ แล้วก็กรวดน้ำพระพรจากกันชกษัตริย์ เตรียมตัวเตรียมใจกวดน้ำรับพรนะคุณโยม ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสัมมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปรณโสยถามณิโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทิขายุโกปวะอภิวาตนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุจันชกษัตริย์ซึ่งมีทั้งหมด36 พระคาถา ได้แสดงจบโดยท่านอาจารย์พระใบดีกาจิรายุอุตตมธีโร โดยในการนี้ได้มีผู้ดำบุญ ท่านอาจารย์พระครูสุนทรประสิทธิธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา ท่านอาจารย์พระมหาสมเกียรติเขมจาริยาโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา ประกอบด้วยพระกอบชัยกตยาโนเป็นต้น ท่านอาจารย์พระครูสุนทรประสิทธิธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวานั้นได้เมตตา ให้ทานน้ำบดีเข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศ ซึ่งประกอบไปด้วย3 ชุด ในชุดแรกที่จะได้เข้าถวาย ขอเจริญพรคุณมยุรีนวรัตโนภาสและคุณพัชรีลินวัฒนา ได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่1 ในชุดที่2นั้นขอเจริญพรคุณสุจัญญาภาพักพาฤทธิ์กุลประธานมูลนิธิวัจนวาคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลนิธิวัจนวาทั้ง2 ท่าน ได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่2 ส่วนในชุดที่3นั้นเป็นสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา โดยการนำของคุณปนศเสนีวงศ์ณอยุธยาได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่3 ขอเจริญพร สมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา ซึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินนี้ได้ร่วมนั่งฟังตั้งแต่ต้นจนใกล้จะอวสานเพื่อให้กำลังใจ เพื่อให้งานนี้ดำเนินการด้วยความเรียบร้อย เพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญคุณปนศเสนีวงศ์ณอยุธยาวัยยาวัจกรของวัดในการครั้งนี้ และก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทานบดีทั้งหลายได้ทราบและเข้าใจในงานศาสนกิจของวัดจันทวา ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะเป็นเทศกาลออกพรรษา วัดจันทวานั้นได้จัดพิธีในการตักบาตรเทโวโรหณะในวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เริ่มตั้งแต่เวลา7 นาฬิกาเป็นต้นไป
หากทางคณบดีท่านไหนมีความประสงค์ที่อยากจะมาร่วมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันธ์ด้วยการตักบาตรเทโวโรหณะ 8 ตุลาคม เวลา7 นาฬิกาที่หน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 ในขณะเดียวกันวัดยานนาวานั้นมีงานพระราชทานงานกฐินพระราชทาน โดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ที่จะได้ทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่อยู่ทั่วไตรมาสในอาวาสวัดยานนาวา นั่นก็คือวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 14 นาฬิกา หากทางคณบดีท่านไหนมีความประสงค์ที่อยากจะเข้าร่วม ในการทอดกฐินพระราชทานในการครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ในวันนั้น 25 ตุลาคม เวลา 14 นาฬิกาขอเจริญพร เพื่อให้การดำเนินการได้เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะฮะทั้งหลาย เพราะว่ายังเหลืออีก2 กัน เพราะกันต่อไปนี้จะเป็นนครกันที่กษัตริย์ทั้ง 6 พระองค์นั้นจะได้กลับยังวัง และก็จะมีการแสดงของน้องๆเยาวชนในกันสุดท้ายคือนครกันสำหรับกันของเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก และก็จงจบด้วยอริยสัจสี่เพื่อให้รู้เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของ13 กันนั้น ว่าพระเวสสันดรท่านประมวลหลักธรรมที่ประสบพบเจอนั้นอยู่ในหลักอริยสัจสี่ก็ขอเจริญพรทานนบดีทุกท่านได้ร่วมบุญจนแล้วเสร็จนะบริบูรณ์ด้วยดีเพื่อที่จะได้รับผลไม้อันเป็นมงคลนำพระพุทธมนต์ทั้ง 1,000 พระคาถาในการครั้งนี้ และก็ต่อไปขอเจริญพรทุกท่านนะที่เป็นเจ้าภาพทานนบดี เขาไปคนเดียวเขาไม่ไปพูดในนครกันผู้นำบุญท่านอาจารย์พระครูโสพลสารวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาท่านพระอาจารย์ประเสริฐเศรษฐยาโนพระทิติพงษ์ชยปัญโยเป็นผู้นำบุญในกันนครกันนี้ในการนี้ขอเจริญพรฐานบดีได้ประกอบพิธีในกันนครกันขอเจริญพรคุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลอีกครั้งหนึ่งนะในการเป็นผู้นำบุญจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรพร้อมทั้งคุณมยุรีนวรัตโนภาสนะก็อาจจะได้ประชาสัมพันธ์ประกาศรายชื่อของทานบดีบางท่านนั้นบ่อยเพราะว่าถือว่าเป็นกำลังหลักในงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกในการครั้งนี้เพื่อให้ได้มีบารมีธรรมบารมีบุญปรุดดังว่าพระเวสสันดรก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลเป็นต้นเจริญพรคุณจินตนาเจริญโชคชัยสุขได้เป็นผู้นำบุญในการเชิญผ้าไตรวางบนพานแว่นฟ้าในโอกาสนี้ขอเจริญพรเจริญพรทานบดีในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งในชุดที่1เจริญพรคุณจุธาทิพย์แก้วทองได้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งชุดที่1ขอเจริญพร
เจริญพรคุณพัชรีหลินวัฒนา จุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งในชุดที่สองเจริญพรผู้แทนอภิธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์หนึ่งท่าน เจริญพรคุณพลก่อนลือนาฏวนิชอ่านผิดต้องขออภัยก่อนลือนาฏวนิชเป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งกุลนฤนาถวนิชขออภัยนะคุณพลกุลนฤนาถวนิชเจริญพรคุณสุดาวงกวางได้เป็นผู้นำบุญเจริญพรคุณยุพินหวังพึ่งตระกูลเจริญพรคุณทองศรีอิราชาและคุณกฎชพันธ์ได้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งตามลำดับขอเจริญพรกันนครกันสุดท้ายในเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกนี้ท่านอาจารย์พระครูผู้เป็นผู้นำบุญอาจารย์พระครูโสพลสารวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจัตวายังได้เมตตามอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ได้นำไหว้พระอารัธนาศีลอารัธนาธรรมในการครั้งนี้ด้วยเหลืออีก2กันรวมทั้งนครกันสุดท้ายนี้ด้วยเพราะว่าการสุดท้ายพระพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลีเมตตาแสดงกันอริยสีเพื่อที่จะประมวลของเทศมหาชาติทั้ง13กันลงในอริยสีเจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์เป็นผู้นำบุญในการจุดเทียนส่องธรรมในการครั้งนี้ขอเจริญพรทุกครั้งที่ฐานบดีผู้เป็นเจ้าภาพซึ่งเป็นผู้แทนทุกท่านได้จุดเทียนส่องธรรมให้เรานั้นได้มีแสงสว่างตานอกไม่มืดบอดตาในไม่มืดมิดให้เรามีดวงจิตที่ผ่องใสด้วยหลักธรรมในการค้ำใจให้กับเราโอกาสนี้น้องนักเรียนจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยจะได้นำทั้งหลายได้กล่าวอาราธนาธรรมเป็นลำดับถัดจากนี้ไปพระมาจะโลกาทิปติสัมปติกันอัญชลีอันทิวรังอายาจะทังสันติทัสสัตตาปาราชักขาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสุตวานมหาสัตโตปิตรันสัทถิงสัลลปันโตอิมังคานธมาหะธัมเมนรัจฉังกาเรนตังรัฐาปัปภายชัยธรรมังตวัน จาชาณปทาเจวาเนขมาจะสมาคตาทุกตันยะหิโนปุตตาผู้นาหัจจังกตังมยาโยหังสิวินังวัจนาปัปภาเชสิงทุสกังเอนะเกนะจิวันเนนะปิตุทุกขังอุทัพเพมาตุยาภคินิยาปิอภิปาเนหิอัตโนตัสมาโทสังกัตตวานาวัจนังตวังกโรหิเมอิสิลิงคังนิหริตวาราชเวสังอคันหสิติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพเองได้รับนิมนต์มาให้แสดงพระธรรมเทศนาในพระเวสสันดรชาดกในนครกันที่13เป็นทำนองปักตายซึ่งอาตมาก็ขึ้นเป็นธรรมาสแรกเห็นญาติโยมมาก็ดีใจไม่ทราบว่าใครฝั่งตายออกมั่งครับนี้อ๋อคนหนึ่งแหละ2 คน3 4 5 6เอาพอได้หวาพอได้เล่นกันในฝั่งสัก2-3 คำถ้าฝั่งออกก็ตื่นเต้นโยมนะไม่ค่อยได้เล่งภาษาใต้พออยู่กรุงเทพนานมากไรโยมมาแต่ดูซิดนุมีคนฟังออกก็ดีใจก็เจริญพรญาติโยมที่มาก็กันนี้นำบุญโดยฐานอาจารย์พระครูโสพลสารวิสิทธิ์พระอาจารย์ประเสริฐเศรษฐยาโนพระทิติพงษ์ชยปัญโยแล้วก็คณะญาติโยมก็คืออภิธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์บจกNT System Network จำกัดคุณนวลจิรานภาสุวรรณเล่งตายมั่งต้องแดงมั่งกันค่อยๆควังโยมนะคุณศิวเทพคุณสุภัตราสีเลขาคุณโยมจุธาทิพย์แก้วทองคุณยุพินว่างผึงตระกูลและลูกหล้าน
คุณดนัยนัทโชคอำนวยและครอบครัว คุณจินตนาเจริญโชคชัยสุข คุณอดิศรคุณวิทวันลิมนรงค์และครอบครัว คุณผู้ชงคุณเกรดการวณิชจักรวงศ์และครอบครัว พูดมาก็ยาวนานและญาติโยมไล่ฐานที่มารวมกัน เพราะว่าเลยเวลามาแค่ตีห้าแล้วตีห้าเราฟังไม่โยมตีห้าวันเย็นวันชายมันแค่อีกขำแล้ว ต่อไปจะได้ว่าให้ฟังเป็นทำนองปักตายกล่าวถึงเรื่องราวพระเวสสันดรในกันนครกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเชิญรับฟัง ตังสุตวมหาสัตโตนสมเด็จพระมหาสัตคติยาธิเบศเวสสันดร เมื่อได้ฟังฝูงชนมาทูลวิงบนอาราธนา จะให้ลาพนวดเนาได้สมบัติปิตราสัตถิงสัลลปันโตนจึงกราบทูลแด่พระเกศกษัตริย์สนชัยชนกาธิราช ว่าทำเมนรัชชังกาเรนตัง เมื่อข้าพระบาทดำรงรัตนาชัยมาให้สวรรค์โดยทอดสะผิดราชธรรมประเพณีตะวันจาชาณปทาเจวาดังหรือพระรมกล่าวกับชาวสีพีนิคมมาชนบทสมาคตางประชุมชวนกันพร้อมมหดมาเนรเทศให้พระลูกจากนคเรศมาเร่มไพรบัดนี้มาอาราธนาจะให้คืนเวียงชัยเสวยสิริสมบัติดูนี้ก็ไม่ควรแก่เหตุอันเครื่องคัดแต่หนหลัง เมื่อเท้าเธอได้ทรงฟังจึงตรัสปลอบประโลมพระโอรสโปรดตาดูกระพอผู้เอกอัครชาติเฉลิมวงศ์สิวีนังวจนาพระบิดานีมาหลุมลงเชื่อคำเช้าพระนครปภาเชสิงห์ทูตสกังจึงมาขับพระนนเรศราชอุทธรผู้เนรโทษผู้นาหัดจังกระทำให้เสื่อมสูญเสียประโยชน์บุญอันตรายก็เป็นกรรมอันจะยอมทารุณรายวิปริตพิษอยู่แล้วอันหนึ่งว่าทำกับลูกแก้วที่เกิดกับออกยอกย่างอภิชาติเช่นปีโหรสยอมจะเสียสละพระชนชีพทดแทนสนองคุณพระชนกชนนีโดยกิจกตัญญูกตเวทีทางธรรมวิเศษพระเวสสันดรทรงทุกข์พระเจ้าสี่พีขับไล่มาจากเมืองให้มาอยู่ป่าด้วยพระองค์ได้บริจาคทานให้มากได้บริจาคช้างกูบ้านกูเมืองให้พระเจ้าสี่พีหู้เบาเชื้อคำชาวเมืองโยมให้หยิกลูกเองออกจากบ้านแล้วตีลั่งก็มารำมาเชิญลูกให้ลบเมืองเราพระเวสสันดรก็กล่าวด้วยความหน่อยเหนือตั้มใจว่าทำไมเสด็จพอนี่มาหลายลูกออกจากเมืองไปเชื้อเข้าทำไมมาบัดนี้จะให้ลูกข้าวเมืองตอนทำไม่คิดมานี่ก็เหมื่อนเอาพราวมาไข่ส่วนโยมนะก็เสียงดีๆไปหนังฟังกันเงียบนะฟังนี้นะเงียบจริงเลยฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าฟังเรื่อง
เป็นหนังกันเนียบคลิปนับวันก็จำไกลจากเมืองพระพารามาได้ประมาณ9 เดือนเศษจากนั้นพระเวสสันดรนี้ก็ใจอ่อนโยมใจอ่อนยอมกลับเมืองขอบพระคุณพระอาจารย์พระเวสสันดรนี้ใจอ่อนยอมกลับเมืองก็เลยบอกอำมาตย์เสนาทั้งหลายว่ารอสักเดียวใจก่อนนะเดี๋ยวข้าวไปในบรรณศาลาคือที่กุฏิของฐานที่ฐานบำเพ็ญพรตบำเพ็ญฌานอยู่ปันนาสาลังปวิสิตวานแล้วเสด็จจรข้าสู่พระอาสมสถานจึงเปลืองเครื่องดาบทบริคารเรียงลำดับไว้ทรงเสวตผู้สิทธิพองใสดังสีสังบริสุทธิ์สะอาดแล้วจึงทรงพระจินตนาในพระทัยวานอีทางท่านังโอพระสมบทนิสัยเป็นที่อาตมาสืบสร้างศีลพระบารมีนับได้9 เดือนกับ15 ราตรีเป็นกำหนดได้ทรงประพฤติพรตพรหมพิธีฌานบำเพ็ญมหามกุฏฐานนันยอดยักษ์เสียสละบุตรบริจาคเป็นมหัศจรรย์พื้นพระสุธานีก็บรรลือลั่นทั่วสากลโลกนับวันแต่เจ้าวิโยกจำไกลโอ้พระสมสาลัยละเลือนฟ้าตั้งแต่นี้จะโรยราแรมนิราชใครเลยจะแพ้วกวานเสียได้ยแต่พระวาดวางจงกรมทั้งแทนที่บรรทมทิพพยาศิลาแก้วนับวันแต่จะจำไกลโอพระอาสมก็จะประไลด้วยเพลิงป่าฝูงสัตว์นานาก็จะอยู่แยงจะยับเยินทั่วทุกคนแห่งโอเวทนาทรงพระอาลัยในพระศาลามีใครจะนิราชแล้วกระทำประทักษิณรอบอาวาสสินตติยาวันแล้วถวายทักถอนสนักขสโมทานด้วยเบญจังขประดิษฐ์ลำดับนั้นพระเวสสันดรได้ลำลึกขึ้นในใจสาวซอยหน่อยพระไทยเสียดายบรรณศาลาที่ตนเองนี้ได้บำเพ็ญพรตถึง9 เดือน15 วันรำพึงรำพันว่าต่อไปใครจะแพ้วกวาดใครจะทู่ใครจะเช็ดบรรณศาลานั้นจะต้องบรรลัยไปด้วยฟุ้งสัตว์ทั้งหลายจะบรรลัยไปด้วยเพลิงป่าแหลดผู้พังไปตามกาลเวลาเพราะไม่มีใครอยู่เมื่อพระองค์ทรงอาวรณ์อาลัยกับบรรณศาลานั้นแล้วก็ทรงเครื่องอย่างกษัตริย์สมณพราหมณ์ประชาราษฎร์สาธุคนคอนฟังรู้เรื่องนะ รู้เรื่องไม่เอาแล้วมีคนฟังรู้เรื่องหนังกันเงียบจริงๆโยมทีนี้ ก็ส่งเครื่องยางกษัตริย์หมู่
สมณพราหมณ์ประชารัฐก็มาถวายพระพรแสซองพวกพราหมณ์ก็ทำพิธีอ่านองค์การอิส่วนเวสสนุมนต์เฉลิมพระองค์ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนพระราชบิดา จากนั้นก็ได้เสด็จออกจากป่าฟูงสัตว์ทั้งหลายนกนูปูปลาอย่างต่ำที่สุดก็คือพังพรกับงู พังพรกับงูนี่เป็นศัตรูกัน แต่เมื่อพระเวสสันดรเข้ามาบำเพ็ญพรตพิธีอยู่ในป่านี้พังพรกับงูนั้นรักคล้ายกันนูกับแมวรักคล้ายไม่กัดกัน เมื่อออกจากป่าไปเสียแล้วฟูงสัตว์นั้นก็บรรลือหลันส่องเสียงแสสองดังสนั่นทางพระพาราฝ่ายกรุงกษัตริย์สนชัยท้าวตรัสสั่งแสนเสนาว่าแต่เราอยู่ในหิมมาวาประมาณนั้นชาได้เดือนหนึ่งมีบัดนี้ควรแล้วจะรับลูกแก้วข้าวในบุรีจงสู้ทั้งหลายแจกจ่ายบัญชีตรวจราโยธีมารถขดชะไกรเร็วรัดจัดกันเตรียมไว้ให้ทันราตรีในแต่ตี11กว่างออกไหมตี11ภาคใต้ภาคกลางก็11โมงพอ12กะวันเถียงเลย12กะวันชายก็คือบ่ายโมงจนถึงประมาณ4 โมงเย็นวันชาย5 โมงในตี5วันเย็นแก่อีขำแต่ตี11จากหยอกเสด็จไปชาวเราเร่งไวตามในบัญชาบัดเล่าพนักงานรับราชองค์การผู้พานนักคราเร่งรัดจัดกันสนั่นทั้งป่าเตรียมพร้อมไหวท่าตามบัญชาสังครันพระสุรีส่องแสงเรื่องสีสนชัยราชังตื่นจากบรรทมชื่นชมหัตถยังสนมนางต่างนังคอยท่าเสด็จจรพระปิ่นจักรวาลรัชชวนเยาวมานไม่สีใจสมนบรราชบุตราอีกนัดดาบังอ่อนขึ้นทรงกุญชรทิพาทอาองค์ทัดมาพุทธดีทัดกุญชรสีเวสสันดรทรงทัดมามัดสีชาลีสุริยวงศ์กันหาอ่อนอนงทรงราชรถทองห้ามเห็นแสนนางเรมเจมปรางเข้าคำลำยองขึ้นช่างขึ้นรถราชยานเรื่องร้องมานมิดปิดปองเป็นลั่นกันมาฟูงนางนักสนมต่างชื่นชมพิรมหันษาจูจีจอแจเส่งแสทั้งป่ามาเล็กเด็กชารีราเบิกบานลับดับนันทัดมาล้วนเล่าเจ้าพระยากรมหลวงกรมการคุณมื่นพันธนายชาวเวรเรางานอีกพวกถวยหันถือธงชัยแห่ทัดนันพลปืนพลหอกอย่างยืนเก่าทันธนูเนพลทวนดาบเงาแล่นเล่าหอกแปรอึ้งเส่งแสถูกพันภาษาระทึมเสียงของสะเทือนเสียงกลองกึกกองหิมมาวายกใยนิกรบัดทายจรเคลื่อนคลาข้ามห้วยเหวพาข้ามทานน้ำไหลหลางเล่าถวยหันแสวง5,000วานต้องการเอาไปบาง5ยาประรดทอดแร่แปรในสมุนเพลิงไพรตะไคร้เครือเถาบาง5ยางูโกงโขงคุดคูโกงโขงคุดคูโกงโขงขวางออกไหมโยมโกงโขงคนตายนะขวางออกโกงโขงก็คือกลมลงไปภาษาไทยเรียกว่าโกงโขงคุดคูโกงโขงแล้วก็ตัวมันนอกก็เรียกตัวขุดคูโก
โกงโคงขุดคูบางผลไฟเอายาแก้เหงืองงงลงครึ่งเรื่องเขายาแช่เล้าแก้เลือดเอ็นตึงบาง5 ยาปวง5 ยาฤทธิ์สีดวงทองมันเส้นครึ่งไอเล็กนังยองไอ3,000 ตึงบางพบรังพึ่งอึงเรียกกันบาง5 บรเพชร5 ยาก็เสร็จ7 สิ่งมีพันเอายาเลือดลงยาคงกระพันมีอาจรำพันเลือกสั้นสัพยาเมื่อ6 กษัตริย์ยกยายพลบัตเหยียดยันทัดมาคำนอนรุงฟันวันละโยธคณา2 เดือนโดยราลูพาราสถานข้าวเขตพระนครเล่าพวกนี้ก่อนหัวเมืองชาวด้านโบกธงชัยข้าวรับเท้ามีนานชาวเรือนชาวร้านเบิกบานใจชมบางเศร้าเท้าแก่บางลูกติดแม่เส่งแสระงมกราบกรานราบเรียบเพียบพร้อมประนมตั้งถวายบังคมปินบรมจักรีประทรงสังฆราชตักวารินทราชอวยชัยสุขีพรามถวายนามสังมังคลังสวัสดีแถบประตูบุรีจอละลีเคยมาเมื่อถึงเมืองพระเวสสันดรก็เทียบคดชะอาดเทียบทีท้าลงช่างแล้วก็ตัดสั่งให้ไปเบิกบรรดานักโทษทั้งปวงไม่ว่านักโทษเก่าโทษใหม่คนที่ต้องโทษคือข้าประหารทั้งปวงสืบเนื่องมาจากกันที่7สักกะบับว่าให้พระอินทร์ให้พร8 ประการว่าถึงเมืองแล้วนี่ให้ปล่อยนักโทษฟุ้งสัตว์ทั้งหลายนกไก่ห้องห้านที่เขาผู้เขาข้างไหวให้ปล่อยให้หมดเสียบัดแสนเสนารับราชองค์การไหววิ่งไปลุ่นลันปล่อยสิ้นทวนที่มีรอดสักพันตามบัญชาสั่งท้าวรันให้มาขนาดนั้นชาวเมืองนี่นั้นนองเนืองเพิ่มพูนสุขขังโดยทานบารมีโพธิญาณแต่ลังต่างมีมโนวังสรรเสริญสุนทรราตรีวันนั้นพระนวรธรรมองค์พระเวสสันดรทรงดำริในหรือไทยผู้ทนว่าเล่านี่ก่อนที่เคยมาขอทานเราได้ให้รู้แล้วทั้งหลายชวนกันมารอแจกจ่ายเจือทรัพย์ในคลังไม่พอจะคิดจะไหนหนอจะได้สมใจคณะเมื่อนอวรไตรเธอคิดรำพึงถึงในทรัพย์ที่จะให้เป็นทานาบันดาลโรนอาจองค์อมรินทร์อินทรากระดางอย่างหนึ่งว่าศิลามันร้อนพันตาโสดเนตรยนคืนนั้นพระเวสสันดรคิดมากว่าทำปรือดีแต่ก่อนเราเคยบริจาคทานให้มันมากมายบัดนี้สับทางไล่ก็เบาไปเสียแล้วเบาในประครั้งเสียแล้วไม้เบียแล้วพระเวสสันดรไม้เบียอีแจกให้ไม้เบียทำทานทรงรำพึงขึ้นในใจร้อนไปถึงพระอินทร์บรรดุกำพลศิลาอาจเหมือนไฟเผาเลยโยมพระอินทร์ว่าร้อนจังเสียแล้วได้โชแล้วหกคอลงไปแล่หกคอรู้จักไหมโยมหกคอไม่ใช่นั่งโฮกนะนั่งโฮกมันหลับนั่งโฮกคือนั่งหลับโงกข้อไปเลยคือชะเง้อลงไปดูด้านล่างชะเง้อลงไปเลยวะไอ้ไรมันร้อนพันนีที่อ๋อเห็นพระเวสสันดรทำปลื้ดีพระเวสสันดรคิดว่าทำปลื้ดีอีเอาทานมาให้เขานี่ทำปลื้ดีพระอินทร์ก็เลยบันดาลให้ฝนแก้ว7 ประการนี้ตกลงในเมืองพอตกลงในเมืองคืนเดียวโยมข้างนอกสูงถึงนมสูงมากข้างในเมืองซึ่งสูงถึงเอว
พอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมาก็รับสั่งให้โบทหารโมคำว่าโมรู้ยังไหมโยมโมคือพวกหมู่ทหารพวกทหารสั่งให้โมทหารไปแจกจ่ายเปล่าประกาศว่าทรัพย์นั้นเนี่ยสามารถเอาไปได้ข้าวบ้านข้าวเรือนส่วนที่เหลือนี่เก็บข้าวในพระคลังแล้วเสร็จสมใจท้าวป้องมักขวานก็พันพยองคืนข้าววิมานสำราญใจครันรุ่งอรุณจูสมัยปิ่นกล่าวผู้เจ้าพบไรที่เบตเวทสันดรเมื่อพระอินทร์บันดาลในฝนตกเส้นแล้วสำเร็จประโยชน์เส้นแล้วก็ลบขึ้นดาวดึงเหาะลบขึ้นไปดาวดึงต่อเดียวพอเทศเสร็จอาตมาก็ต้องเหาะลบดูสิทธิ์ไม่ใช่สวรรค์ชั้นดูสิทธิ์นะเขตดูสิทธิ์แข่กันดาวดึงกับดูสิทธิ์บางคนสิ้นลูกเล่นล้านเอาไปใส่เต็มบ้านร้านเรือนถูกบ้านได้ไหวครำครันต่างก็ชื่นชมหารือหันเศษหนอกแต่เขาเอานั่นบรรดาให้คนข้าวคลังฟูงชนครั้งนั้นบังคังได้โพธิญาณราชังจะนั่งสุขเกษมเปรมใจท้าวอยู่เจียนการนานในบ่มีเหตุโพยภัยอันตรายบ่ได้ผ่าทางตลอดสมัยของพระเวสสันดรของเมืองชนชะนั่งชาวเมืองทั้งหลายก็อยู่ด้วยความสุขเกษมเปรมใจไม่มีความทุกข์ร้อนได้ยากทุกสิ่งทุกพันอุดมสมบูรณ์เสร็จเมื่อครั้นพระองค์ได้สวรรคตไปแล้วก็ได้กลับชาติจะมาจะว่าให้ฟังคำเป็นกลอนกับชาติว่าองค์ไหนไปเกิดเป็นในไรเมืองไหนเป็นในไรภิกขเวดูราสงฆ์อันทรงพระศาสนาพระเวสสันตราด้วยเดชาพุนายทานครันสิ้นอายุไขได้ไปเกิดในวิมานดุสิตอันโอฬารสำราญชมทิพสมบัติปางนั้นพระศาสดาตรัสเทศนาจตุอริยสัจครั้งนั้นพระพุทธเจ้าเทระยสัจก็ได้ฟังในกันต่อไปคือข้อพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีท่านเจ้าว่าท่านจะเป็นผู้เทศกันอริยสัจให้โยมได้เข้าใจในต่อไปทางสีปรมัตถ์บรรดาสัตว์อันได้ฟังบางหลูถึงโซดาสักกิทาอนาคังบางถึงอรหันตังมักแลพ้นเป็นมากคำตรัสแจงให้ปรากฏในทศชาติมันหันตามอันว่าชูชกพรามหินาชาติเชื่อสาทานครันกลับชาติมาเกิดคือเทวทัตผู้ใจผ่านอมิตตดากลับสันดานคือจินจามานบิกาเจตบุตรอนำไพรคือพระชันทาเทราส่วนพระอจุตากลับชาติมาคือพระสารีบุตรส่วนพระเวสสนุกรรมอันมีฤทธิ์ที่ลำอุดเป็นแค้นสายองค์พระพุทธบริสุทธิ์ชื่อพระโมคคัลลาฝ่ายเท้าอมรินโทผู้ช่วยโมธนาทานครันกลับชาติสันดานคือพระอนุรุตถาเทรังส่วนพระยาสิงหไกรซึ่งได้ไปกันโมรคังครันกลับชาติโดยวังคือว่าพระอุบาลีเสื้อโครงกับชาติมาคือเทราพระชิมพลีเสื้อเหลืองกลับชาติมีคือพระจุลนาคผู้ใจอ่านส่วนเทพเนรมิตมารักษาสองกุมารครันกลับชาติในการคือพระกัจจายนเทราส่วนนางเทพเทวีนิรมิต
กลับชาติมาคือนางวิสาขาส่วนปัจจายนาเคนครันกลับชาติวงศ์คือองค์พระกัสสปะเทนฝ่ายแม่ช้างนาเคนกลับชาติคือกีสาโคตมีส่วนเท้ามัทราชกลับกับชาติไปทันทีเป็นเท้าไทยที่บดีมหานามเจ้าจุมพลส่วนนายอมาสนิทอันเอากิจทูลอยู่บนกลับไปเป็นอานนท์ได้อุปถากพระชินสีอัมมาตซึ่งแต่งทางกลับชาติวางไปด้วยดีคืออนาถปินทิเกษตรที่อันมีทรัพย์พระโพไข่ส่วนพระจักรวาลผู้ปินพานกรุงสันชัยกลับชาจะอื่นใดคือองค์ท้าวสีโสโทนส่วนนางพุทธดีครันกลับชาติครั้งนั้นโสดมารดาพระพุทธโพธิ์คือสีพระมหามายาส่วนนางมัตสีนาถครันกลับชาติเป็นพิมพาชาลีพระบุตรากลับชาติมาเป็นราหุลฝ่ายนางกันห้านองกลับชาติปองได้ปุณคือนางผู้เชื่อคุณชื่อพระอุบลนวันนาส่วนสหัสชาติเกิดรวมวันประชันษาคือบริสัทธาวรนอพุทธางกูลองค์พระเวสสันดรด้วยแต่ก่อนได้เพิ่มพูนขันกลับชาติประยูนคือองค์พุทธเศรษโธได้ตรัสเป็นศาสดาพระนามว่าโคตโมโปรดสัตว์และชโนทั่วมื่นโลกไตรภพข้าพระเจ้าผู้แต่งธรรมเป็นคำชั้นไหวพ่อจบเพื่อจักจะคลายภพพระพุทธโพพระศรีอานข้าทานครกัน48นั่นเป็นประธานบาลีอันวิตทานจึงย่นย่อต่อกันมาสำแดงเรื่องนิบาตลงบทคาดนิธิตาพิดกันกับเทศนาตัดขาท้าเอาแต่ความจะควรมิควรนี้บาลีชีก็แต่งตามตั้งต้นเรื่องเดิมความทศพรพรต่อมาหิมพานต์ทานกันวันประเวทชูชากาทัดกันจุลวันนาต่อเนื่องมามหาโพลกุมารมัตสีนับสักกะบับอมรินดลมหาราชกษัตริย์ยนต์ผลไปจนนครกันเท่านี้และท่านได้เรียกว่าคาถาพันครบสิ้น13กันจึงทวนพันประคาถาบัดนี้พระเวสสันดรชาดกในนครกันที่13นี้ก็ได้จบลงแล้วครบทวนถึงพันใครมาฟังตั้งแต่เมื่อวานใครฟังเรียกว่ามั่งโยมมาเรียกว่ายกมือขึ้นเลยที่วันนี้มาแล้วสาธุดังๆที่บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ถึงนิพพานบรรลุแล้วโยมครบถึงพันพระคาถาจบแล้วต่อไปกับกันอริยสัจของท่านเจ้าอาวาสมีพรโบราณของโบราณอาจารย์ท่านได้ประพันธ์ไว้เป็นสำนวนภาคใต้อาตมาก็ไม่มีได้จะให้มีแต่พรที่จะให้ก็โยมรับพรต่อไปสุริยันจันทราฝ่าสว่างเห็นนวลนางอาบน้ำลำห้วยใสไม่ต้องสงสัยโยมนะกลอนนี้เป็นกลอนให้พรแสกธรรมะพอให้ได้คิดกันใครที่ฟังออกก็คิดไปตามได้ส่วนไม่ฟังออกก็ต้องฟังด้วยนะอาตมาก็ไม่ว่าปลี สุริยันจันทราฝ่าโซหังเห็นนวลนางอาบน้ำลำห้วยใส
ชุดวันเกิดประเสริฐยิ่งกว่าใครดูสวยใสงามงดหมดจดดีสองดาวเต็งตึงปฐุมท่านเป็นของขวัญไว้ให้ใครไม่ใจทีร่างกายพ่ายพร้อมจอมมุนีไม่เคยมีกามมาคุณมาอุ่นใจถือเนคขมมาสลาเพศอยู่ขอบเขตแนวป่าพนาไซข้าวฉานสมาบัติตัดอะไรไม่สนใจโลกีที่มีมาบัดนี้มารอนรุมให้กลุ่มจิตเกิดเป็นผิดภายในไฟตัณหาสุดเลือคมด้วยอารมณ์ภาวนาแผ่เมตตาสักเท่าไรใจไม่ฟังเป็นมโนปรุงแต่งแสดงเดชในขอบเขตของมาราทางนาลังอดีตอนาคตปรุงมดไม่เชื่อฟังอนิจจาอนิจจังฟังไม่เข้าใจข้อเดชาพระมหามุนีผู้มีฤทธิ์มาสถิตเป็นปัญญาให้ฐานนี้สดใสจะได้ฟื้นอารมณ์คมนิวรณ์ทอนอะไรให้จิตใจฐานสว่างขึ้นในทางธรรมให้โรคโชคดีทวีโภคาให้เงินทองไหลมาเหมือนกับผ้าฝนอย่าลำบากอย่าอยากแขนอย่าเส้นจนจงเป็นคนใจดีมีแต่เมตตาสื่อก็ง่ายค่ายก็คลองให้เงินทองใกล้ไกลไหลมาทำคิดอันใดให้มีใจเมตตาเจริญภาวนาเมตตาพุทโธให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้เศร้าขอให้พ้นทุกข์เป็นสุขโขให้สว่างสวัยในมโนสุขโตสดใสใจงดงามตกทุกข์ได้ยากลำบากครั้งใดให้ในใจภาวนารัตนาสามพุทธาธรรมาสังขาสังงามให้เดินตามพุทโธวาทาให้สวรรค์นิพพานนั้นบังเกิดแสนประเสริฐดีงามความปรารถนากิจการรุ่งเรืองเฟื่องโภคาให้สุขาสุขขังพลังแรงให้ลูกหลานรักใคร่ให้ใกล้ชิดสิ่งชอบจิตเจริญใจอย่าได้นายแนงให้อมิตรทั้งหลายที่เครือบแคลงให้พ่ายแพ้ด้วยแรงของตนไปจะขอจบผ่อนสีประการไว้เท่านี้ตัวฉันนี้คอยลบวัดคอยกลับมาไหมลบวัดโยมลบเข้าใจว่าลบไหมไม่ใช่ลบพันนี้นะลบคือกลับตัวฉันนี่คอยลบวัดคอยกลับมาไหมลาแล้วไม่ลาหลับขอกลับไปสู่ศาลัยอารามนามราชาลาญาติโยมทั้งหลายใบเท้านี่ตัวฉันนี่ขอลาไปโยมนะไปจริงแล้วนะนี่ตัวฉันนี่ขอลาไปใจห่วงหาหายสมผลสี่ประการดังว่าจะให้อายุวันนาสุขาสุขขังพลังเทินนักขรักกันทังนิธิตังประดับประดาด้วยประคาถา48ประคาถาเอวังก็มีโดยประการชนีแลสาธุกันนครกันทำนองภาคใต้ที่ได้แสดงพระธรรมเทศนาจบลงไปท่านพระอาจารย์พระอภิสิทธิ์อนันตคุโนจากวัดราชาธิวาสกรุงเทพมหานครจากนี้เชิญทานบดีทั้งหลายได้ตั้งใจกรวดน้ำและก็รับพรเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
เอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเบปุเรนตุสังกปปาจันโดปนรโสยะธามณิโชติระโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัมบโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาดนาสีลิสนิจจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบะลัง สาธุนครกันได้จบลงบริบูรณ์ในเมตตาของท่านอาจารย์พระครูโสพลสารวิสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเมตตาให้ทานบดีเป็นผู้แทนในการถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศ ซึ่งประกอบไปด้วย3ชุดด้วยกันในชุดแรกขอเจริญพรคุณจุฑาทิพย์แก้วทอง คุณจินตนาเจริญโชคชัยสุข พร้อมผู้แทนอภิธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้เข้าถวายกัปปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่1ชุดที่2ในการถวายกัปปิยพันธ์เจริญพรคุณสุจัญญาภาภักพาธิกุลคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์และคุณพัชรีหลินวัฒนา พร้อมคุณมยุรีนวรัตโนภาสถวายในชุดที่2ในชุดที่3ที่เข้าถวายนั้นสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา โดยการนำของคุณปนชเสนีวงศ์นัชยาเข้าถวายกัปปิยพันธ์ในชุดที่3ชุดแรกชุดที่1ชุดที่2ขอเจริญพรอุบาสิกาทั้ง4ท่านคุณแม่สุจัญญาภาภักพานิชคุณคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณพัชรีหลินวัฒนาเข้าถวายกัปปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่2ซึ่งเป็นนครกันทำนองภาคใต้ส่วนในชุดที่3นั้นเจริญพรเรียนเชิญสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนาซึ่งอยู่ครบทั้ง13กันที่ผ่านมาและ14กันอีกสักครู่หนึ่งต่อจากนี้ไปนะจะเป็นอริยสัจ4ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลีเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเมตตาแสดงปิดท้าย เสร็จจากนั้นจะได้เจริญพรทานบุญทั้งหลายได้ร่วมกันในการถวายจตุปัจจัยเพื่อถวายแด่ภิกษุผู้อาพาธที่วัดยานนาวาก่อนที่จะได้รับผลไม้เป็นทานในการครั้งนี้เป็นผลไม้มงคลได้สักกี่ผลก็ถือว่าเป็นบุญบารมีเดินตามรอยของพระเวสสันดรให้เรานั้นมีอยู่มีกินขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านทั้งหลายได้นั่งประจำที่ให้เรียบร้อยก่อนยังไม่จบยังเหลืออีก1กันสุดท้ายนะท่านทั้งหลายทานนำบดีผู้คนเราก็ได้ร่วมบุญกุศลร่วมกันมาจนจวบจะวาระสุดท้าย ก็หวังว่าเรายังจะใจไหวเรายังจะใจสู้ ในการนี้ก่อนที่จะรับฟังกันสุดท้ายคืออริยสัจขอเสียงสาธุการให้กับคนใจสู้คนดีคนใจสู้สาธุดังๆหน่อยถ้าคนไหนสาธุดังกว่านี้เป็นเศรษฐีในวันพรุ่งนี้ให้สุขภาพดีคือการเป็นเศรษฐีนะก่อนที่จะรับฟังกันอริยสัจต่อจากนี้เพื่อให้ทั้งหลายได้มีความสุขกับบุญที่เราทำกรรมดีที่เราสร้างตั้งใจนะว่าตามพระอาจารย์ก่อนเพื่อที่จะฟังธรรมสุดท้ายตั้งใจนะประนมมือขึ้นว่าตามอาตมาใครเสียงดังฟังชัดสุขภาพดีใครเสียงดังฟังชัดให้ลูกกตัญญูกตเวทีคนไหนเสียงดังมีลาภอันประเสริฐจนหมดทางแห่งความพ้นทุกข์พบศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรว่าตามอาตมาด้วยความตั้งใจนะทานทำให้มีกินให้ดังกว่านี้ถ้านิยมจะไปกับอาตมาไหมเนี่ย
ให้ว่าทานทำให้มีกินเอาใหม่เดี๋ยวก่อนอาตมาจะไปไม่ถูกแล้วเห็นไหมล่ะโยม เอาใหม่ทานทำให้มีกิน ศีลทำให้มีสุข ภาวนาทำให้พ้นทุกข์อาตมาเชื่อมั่นว่าโยมวัจนวานั้นจำแม่นว่าพร้อมกันดูซิ3-4เริ่มทำไมเบาลงเรื่อยๆล่ะคุณโยมเหมือนไม่มีความมั่นใจเลยเบาลงนะเอาสาธุดังสตังค์จะได้เยอะๆบุญส่งบุญเสริมบุญเพิ่มบุญเติมให้พบศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรแล้วหมดพ้นทุกทุกขั้นทุกคนด้วยเถิดในกันสุดท้ายกันอริยสัจซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆที่จะได้ประยุกต์ประมวลเข้ากับพระเวสสันดรโดยเฉพาะหลักอริยสัจที่ว่านี้โดยธรรมะสายกลางซึ่งเรียกว่าอริยมรรคมรรคทำให้พ้นทุกข์แต่ชาไข่มุกทำให้เราพ้นหิวต่อจากนี้จึงเป็นกันที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับอัตชีวประวัติของพระเวสสันดรขอท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตให้น้ำใสตั้งใจให้น้ำเย็นเพื่อให้บุญเกิดจากจิตความศักดิ์สิทธิ์เกิดจากใจเบื้องหน้าต่อจากนี้ไปเชิญทุกท่านผู้มีลมหายใจเป็นทุนจะได้บุญเป็นกำไรของชีวิตในการฟังอริยสัจซึ่งท่านพระอาจารย์ผู้เป็นเนื้อนาบุญคือท่านอาจารย์พระครูวัชรธรรมพิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาท่านพระครูวินัยธรจตุพลกามะฉินโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาทั้งสองรูปบัดนี้ความเป็นสัพพสิริมงคลได้เกิดขึ้นแล้วโอกาสนี้ขอเมตตาท่านอาจารย์พระครูวัชรธรรมพิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาซึ่งเป็นผู้นำบุญได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ขอนิมนต์ครับนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูวินัยธรจตุพลกามฉินโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเป็นผู้นำบุญเชิญผ้าไตรวางบนพานแว่นฟ้าในโอกาสนี้ขอนิมนต์ครับเจริญพรเรียนเชิญผู้แทนสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนาโดยการนำของคุณบรรณศเสนีวงศ์ณทิยาจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งในชุดที่หนึ่งและเจริญพรทานบดีผู้มีนามดังต่อไปนี้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งซึ่งประกอบด้วยคุณสุจัญญาภาพักพานิชกุลคุณสุชาดาจิราธีวัฒน์คุณพัชรีลินวัฒนาคุณอนุรักษ์คุณกัญชนาสีใสไฟถ้าอ่านผิดต้องขออภัยและผู้แทนสมาคมส่งเสริมความเจริญของพุทธศาสนา2 ท่านได้เป็นผู้นำบุญในการจุดธูปเทียนเครื่องบูชายิ่งขอเจริญพรคุณมายุรีนวรัตโนภาสขอเจริญพรท่านทั้งหลายกันนี้ถือเป็นการสุดท้ายอยากจะให้ทานบดีทั้งหลายได้จุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ที่ขันสาครเพื่อที่จะนำน้ำมนต์นี้เป็นพรให้กับท่านทั้งหลายด้วยการทำดีให้เป็นพรดีกว่าอ้อนวอนและเป็นภัย
ในการจุดเทียนน้ำมนต์ที่ขันสาครประกอบไปด้วยเป็นต้นคุณนกแก้ว คุณผุษดี คุณสมุทรทอง คุณสลันพร คุณสายสุริยา และท่านทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้ จะได้เป็นผู้นำบุญจุดขันน้ำมนต์ในช่วงลำดับต่อไป เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะ และในโอกาสนี้เจริญพรทานบดีผู้เป็นผู้แทนท่านทั้งหลายในการจุดเทียนส่องธรรมเจริญพรคุณสลันพรพิมพาและคุณสายสุริยาทิติกุลเศษได้เป็นผู้นำบุญจุดเทียนส่องธรรมขอเจริญพรทั้งสองท่านเดี๋ยวก่อนเราคันตาก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวรอสักครู่นะคุณนกแก้วคุณผุษดีคุณสมุทรทองและพร้อมทานบดีทุกท่านที่อยู่ตรงนี้จะได้เป็นส่วนร่วมหนึ่งในการจุดเทียนน้ำมนต์ที่ขันสาครเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งและลำดับถัดจากนี้กันอริยสัจหนทางแห่งความพ้นทุกข์เพราะเป็นสัจจะความจริงของพระอริยเจ้าทำให้เราพ้นทุกข์ได้น้องๆเยาวชนจากโรงเรียนสตรีศรีโยไทยจะได้นำบุญในการกล่าวคำอาราธนาธรรมในโอกาสนี้เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะไก่เกิดพระมาจะโลกาทิปติสัมปติการอัญชลีอันทิวรังอายาจธรรมสันติทัสสัตตาปราชักขาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังก่อนจะแสดงพระธรรมเทศนาสรุปบุญมหาชาติเรียกว่าการแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสี่ก็ใครที่จะอ่านลายนามบางท่านที่เป็นผู้นำบุญในกันนี้ซึ่งทางวัดได้เตรียมให้ก็มีท่านพระครูวัชรธรรมพิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาพระครูวินัยธรจตุพลกามฉินโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวาคุณพัชรีหลินวัฒนาคุณมยุรีนวรัตโนภาสคุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลประธานมูลนิธิวัดยานนาวาดร.ชวีวันคำภานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณสายพินพหลโยธินคุณเกรียงศักดิ์คุณสุชาดาจิราธิวัฒน์รองประธานมูลนิธิวัดยานนาวาคุณมนัสนันท์เทียนผาสุขคุณบุญวิไลจรีชัยโยธินคุณสิทธิโชคฐานะ
วาทิก คุณวิไลปิ่นชุมพลแสง คุณกันพิออนสุวรรณ คุณพันธ์สวรรณนฤมิตร คุณเยาวมานวัชรเลืองศรีดรศรีนวลคำดี คุณนิชชาลัทธิลมดรจตุพรสารสิน คุณนันทวันเหล่าสินชัย คุณกิรณาเนื่องจำนงเป็นต้น มีจำนวนมากญาติโยมก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้อ่านทั้งหมดนะก็เอาเท่านี้ก่อนถือว่ากันนี้เป็นกันสุดท้ายตั้งใจฟังซะหน่อยเพราะเป็นการสรุปบุญมหาชาติที่เป็นเรื่องสำคัญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจัตตารีมานิภิกขเวอริยสัจจานิกัตมานิจัตตาริทุกขังอริยสัจจังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาพันนาสาสนูวาทประกาศหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอริยสัจจกถาว่าด้วยความจริงอันประเสริฐเนื่องในงานแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกสี่ภาคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอันหนึ่งเพื่อประดับสติปัญญาเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมสวนาใหม่ ในการที่คณะอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนวัดยานนาวาได้มีกุศลและเจตนามาร่วมฟังการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกสี่ภาคบัดนี้ได้ครบจบ13กันมี 1,000 พระคาถาแล้วอาตมาภาพจักได้นำฉลองศรัทธายกเอาเนื้อหาแห่งอริยสัจที่มาในพระสูตรตันตปิฎกสังยุตตนิกายมหาวรรคมาแสดงเพื่ออนุโมทนาในกุศลกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติและธรรมสวนาไมยกุศลมาแสดงแก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไปในกันนี้นับเป็นกันสุดท้ายและเป็นการฉลองการแสดงเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกสี่ภาคเฉลิมพระเกียรติลำดับแรกนั้นขออนุโมทนากับทานบดีผู้มีจิตศรัทธาได้ปวารณาเป็นเจ้าภาพนำบุญในกันอริยสัจสี่นั้นตามที่ได้ขานนามไปแล้วในบางท่านและญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มีกุศลจิตกุศลศรัทธา
ตั้งใจมาสดับตรับฟังพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกจบครบทั้ง13กันพันพระคาถาที่พระธรรมกถึกได้อัญเชิญอัตตชีวประวัติความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคราวครั้งเสวยพระชาติเป็นพระบรมโพธิสัตว์นามบัญญัติว่าพระเวสสันดรทรงบำเพ็ญทานะปรมัตถบารมีพระคัมภีร์มหาชาติเป็นพระคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์คู่ชาติคู่บ้านคู่เมืองของเรามาตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เป็นพระคัมภีร์แห่งชีวิตด้วยมีหลักธรรมคำสอนสอดคล้องต้องด้วยอัธยาศัยของชาวไทยทั้งประเทศเหมาะแก่บุคคลทุกเพศทุกวัยมุ่งหมายให้มีเมตตากรุณาธรรมมีความเสียสละแบ่งปันสรรให้ไม่เห็นแก่ตัวไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันพระพุทธองค์ทรงตรัสถึงเรื่องของการให้หรือการเสียสละไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายการเสียสละนั้นคือการได้มาซึ่งผลอันเลิศในบั้นปลายผู้ไม่ยอมเสียสละอะไรย่อมไม่ได้อะไรจงดูเถิดมนุษย์ทั้งหลายการรดน้ำต้นไม้ที่โคนแต่ต้นไม้นั้นย่อมให้ผลที่ปลายเธอทั้งหลายจงพิจารณาดูความจริงตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งโปรดพิจารณาว่าแม่น้ำสายใดเป็นแม่น้ำตายไม่ไหลไม่ถ่ายเทไปสู่ที่อื่นหยุดนิ่งขังอยู่ที่เดียวแม่น้ำสายนั้นย่อมพลันตื้นเขินและสกปรกเน่าเหม็นเพราะสิ่งสกปรกตกลงมามิได้ถ่ายเทนอกจากนี้บริเวณที่ใกล้แม่น้ำสายนั้นจะหาพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เขียวสดก็หามิได้แต่แม่น้ำสายใดไหลเอื่อยลงสู่ทะเลหรือแตกสาขาออกไปไหลเรื่อยไปไม่รู้จักหมดสิ้นคนทั้งหลายได้อาศัยอาบดื่มและใช้สอยตามปรารถนาน้ำจะไหลสะอาดอยู่เสมอไม่มีวันเหม็นเน่าและสกปรกได้เลยพืชพันธุ์ธัญญาหารณบริเวณใกล้เคียงที่เขียวสดงดงามก็เขียวสดงดงามดังพุทธพจน์ข้างต้นนั้นจะเห็นได้ว่าการให้การแบ่งปันการเสียสละนั้นเป็นการกระทำที่ไม่เสียเปล่าอย่างน้อยก็เป็นการสร้างมิตรภาพทุกท่านคงเคยได้ยินคำบาลีว่าถ้าทางมิตานิขันธติผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ให้อย่างเดียวโดยไม่รับอย่างเดียวโดยไม่ให้นับถือกันว่าเป็นการผิดเป็นกระทำที่ผิดวิสัยของธรรมชาติโดยธรรมชาตินั้นต่างก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเสมอดินอาศัยหญ้าอาศัยดินเสืออาศัยป่าอาศัยเสือมีเพราะป่าปกป่ารกเพราะเสียยัง
ปลารกเพราะเสือยังดินดีเพราะหญ้าบังหญ้ายังเพราะดินดีการเสียสละแบ่งปันสรรให้การเสียสละกำลังสละเวลาการสละสิ่งของหรือว่าการให้อภัยไม่ถือสาที่คนอื่นล่วงเกินบางทีนับเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเราแต่มีคุณค่ากับผู้ที่ได้รับมากอาจนำมาซึ่งความช่วยเหลือที่จำเป็นในเวลาที่เราต้องการก็เป็นได้อาตมาภาพจึงได้เขียนเป็นคำกลอนบทหนึ่งเป็นคติสอนใจไว้ว่าพี่น้องมาเพราะน้ำใจมีพี่น้องหนีเพราะน้ำใจลดพี่น้องหมดเพราะน้ำใจแห้งเสมือนดังพระปณิธานอันแน่วแน่แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อคราวครั้งเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรซึ่งมีสารธรรมอันอุดมด้วยบรมธรรมหลายประการเป็นต้นว่าหนึ่งสอนให้เห็นอกเห็นใจผู้ยากไร้กว่าตนสอง เป็นคนมีน้ำใจไม่เห็นแก่ตัวสามเป็นผู้นิยมในการบริจาคสี่มีคารวะธรรมความอ่อนน้อมถ่อมตนห้าเป็นผู้มีวินิจฉัยใคร่ครวญไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนพูดก่อนทำรวมความคติมหาชาติว่าชี้ให้รู้ซึ่งถึงอานุภาพแห่งน้ำใจและให้รู้ถึงความจริงในโลกอันสัตว์ทั้งหลายหลีกเลี่ยงไปไม่ได้นั่นคือทุกข์ดังบัณฑิตชนกล่าวไว้ว่ายามเจ็บไข้จะรู้ได้ว่าใครรักยามทุกข์หนักจะรู้ได้ว่าใครสงสารยามยากจนจะรู้ได้ใครให้ทานยามเบิกบานจะรู้ได้ใครยินดียามทุกข์ใจจะรู้ได้ใครร่วมแก้ยามพ่ายแพ้จะรู้ได้ใครคิดหนียามโศกเศร้าจะรู้ได้ใครปราณียามไม่มีจะรู้ได้ใครเพื่อนเราคัมภีร์มหาชาติจึงเป็นคัมภีร์ยอดนิยมและเป็นพระสูตรที่นิยมมาเผยแผ่แก่พุทธบริษัททุกภูมิภาคทุกวัดทุกจังหวัดมีการเทศในช่วงทำนองที่ต่างกันตามแต่วัฒนธรรมประเพณีของแต่ละพื้นที่นั้นๆนอกจากนี้ยังมีชื่อเรียกต่างกันไปอีกอาทิภาคกลางและภาคใต้เรียกแบบเดียวกันว่ามหาชาติหรือเวสสันดรชาดกภาคเหนือนิยมเรียกว่าพิธีตั้งธรรมหลวงภาคอีสานนิยมเรียกว่าบุญพเวทเหตุที่พระคัมภีร์นี้ได้รับความนิยมเป็นพิเศษเพราะในภูมิภาคเพราะในดีกามาลายสูตรท่านพรรณนาอานิสงส์ผู้ที่ได้ฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกครบ13กันพันพระคาถาเอาไว้ว่าหนึ่งเมื่อตายจากโลกนี้แล้วจะมีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตสองเมื่อดับขันธ์ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์จะเสวยทิพสมบัติมโหฬารสามเมื่อชีพตายมาลายขันธ์จะไม่ได้ไปสู่อบายสี่เมื่อถึงยุคพ
ระพุทธเจ้าพระนามว่าศรีอริยเมตไตรจะได้จุติไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ จะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระอริยบุคคลในบวรพุทธศาสนาอีกทั้งพระชาติที่ทรงเสวยเป็นพระเวสสันดรนี้เป็นพระชาติที่มีความสำคัญมากกว่าชาติอื่นๆเพราะพระบารมีของพระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบริบูรณ์ในพระชาตินี้มหาเวสสันดรชาดกทั้ง10บารมีคือทานบารมีมหาเวสสันดรชาดกมีทั้ง10บารมีคือทานบารมีทรงบริจาคทรัพย์สินช้างม้าราชรถพระกุมารทั้งสองและพระมเหสี ศีลบารมีทรงรักษาศีลอย่างเคร่งครัดระหว่างทรงผนวดอยู่ณเขาวงกฏคีรีเนกขัมมะบารมีทรงครองเพศบรรพชิตตลอดเวลาที่ประทับณเขาวงกฏปัญญาบารมีทรงบำเพ็ญภาวนามยปัญญาตลอดเวลาที่ทรงผนวดวิริยะบารมีทรงปฏิบัติมิให้ย่อหย่อนขันติบารมีทรงอดทนต่อความยากลำบากต่างๆขณะที่เดินทางมายังเขาวงกฏและตลอดเวลาที่ประทับณที่นั่นแม้แต่ตอนที่ทอดพระเนตรเห็นชูชกเคี่ยนตีพระกุมารอย่างทารุณพระองค์ก็ทรงข่มพระทัยไว้ได้สัจจบารมีเมื่อทรงลั่นพระวาจายกกุมารให้ชูชกเมื่อพระกุมารหลบหนีก็ทรงติดตามให้อธิฐานบารมีคือทรงตั้งมั่นที่จะบำเพ็ญบารมีเพื่อให้สำเร็จพระโพธิญาณในเบื้องหน้าก็มิได้ทรงย่อท้อเมตตาบารมีเมื่อพราหมณ์เมืองกาลิงคราชมาทูลขอช้างปัจจยนาเคนเนื่องจากเมืองกาลิงคราชนั้นแห้งแล้งก็ทรงพระเมตตาประทานให้และเมื่อชูชกมาทูลขอ2กุมารอ้างว่าตนได้รับความลำบากต่างๆนานาพระองค์ก็มีเมตตาประทานให้ด้วยอุเปกขาบารมีเมื่อทรงเห็น2กุมารถูกชูชกเฆี่ยนตีวิงวอนให้พระองค์ช่วยเหลือทรงบำเพ็ญทรงบำเพ็ญอุเปกขาบารมีคือทรงวางเฉยเพราะทรงเห็นว่าได้ประทานเป็นสิทธิ์ขาดแก่ชูชกไปแล้วสัพพกัลยาณธรรมแห่งพระบรมโพธิสัตว์เวสสันดรนั้นดังที่ได้แสดงมานี้มีวิสัชนาว่า1. พระเวสสันดรสอนให้ทำดีด้วยความบริสุทธิ์ใจทำดีด้วยไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขข้อที่2สอนให้ทำดีโดยไม่หวั่นไหวโดยเฉพาะไม่หวั่นไหวต่อโลกกระทำเข้ามากระทบต่ออุปสรรคปัญหานานาประการเพราะถ้าโลกไม่มีคำว่าอุปสรรคมนุษย์ในโลกก็จะไม่รู้จักคำว่าพยายามจะท้อแท้ถดถอยข้อ3สอนให้มีปณิธาน
มีมโนปณิธานในการทำความดี ไม่ล้มเลิกความตั้งใจก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทาง สาธุชนทั้งหลาย การฟังเทศน์มหาชาตินี้จะบรรลุถึงความสุขได้นั้นต้องสรุปด้วยการเทศน์อริยสัจกล่าวคือต้องเข้าใจด้วยความจริงอันประเสริฐอริยสัจสี่ที่เป็นเทศนา พระพุทธองค์ทรงแสดงเป็นประจำไม่ว่าจะแสดงแก่เศรษฐีพ่อค้าประชาชนเพราะเป็นคำที่บัณฑิตชนต้องศึกษาจึงขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้จำเอาไว้ในใจว่าอริยสัจธรรมนี้คือเครื่องมือในการจัดการความทุกข์ของเรานี่เองเครื่องมือสี่อย่างนี้คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคตลอดเวลาที่ญาติโยมได้ฟังอัตชีวประวัติของพระเวสสันดรมีทั้งช่วงเวลาที่มีสุขมีทุกข์มีอุปสรรคมีปัญหามีความพลัดพรากนั้นเป็นธรรมชาติของชีวิตมีลาภมีเสื่อมลาภมียศมีเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์นี้คือโลกกธรรมที่มีอยู่ในโลกของเราธรรมเหล่านี้เรียกว่าโลกกธรรม8เกิดมีในหมู่มนุษย์ล้วนเป็นของไม่เที่ยงไม่มั่นคงมีทั้งฝ่ายที่เป็นอิทธารมณ์คือเป็นสิ่งที่คนอยากได้ปรารถนาและพยายามแสวงหามาเป็นของตนและฝ่ายที่เป็นอนิถารมณ์ก็คือเป็นสิ่งที่คนไม่ปรารถนาไม่ต้องการให้เกิดขึ้นแก่ตนองค์พระเวสสันดรเป็นถึงมหาราชผู้ทรงมีบารมีครอบครองแผ่นดินสีพีนครปรารถนาสิ่งใดย่อมได้รับสนองจากข้าราชบริพารมีคู่บารมีคือพระนางมัตสีอัคคมเหสีผู้เป็นที่รักมีบุตรตราและบุตรีพระองค์พระนามว่ากันชาลีและกันหามีสุขอยู่อย่างนี้แต่คราวหนึ่งต้องประสบพบกับความทุกข์ต้องโทษเนรเทศไปอยู่ป่าก็นับเป็นทุกข์ยิ่งยังมีทุกข์มหันต์ที่เกิดกับพระองค์อีกคือครั้งหนึ่งต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจคือต้องทานกันหาชาลีและพระนางมัตสีแก่พราหมณ์ชูชกต้องพรากจากลูกจากเมียนับเป็นทุกข์ยิ่งนักแต่พระองค์ก็ทรงมีพระสติปัญญากำหนดรู้ถึงความทุกข์นั้นได้มีขันติบารมีคือความอดทนอดกลั้นฟันฝ่าอุปสรรคนานาประการอดทนต่อการเวลาจนที่สุดก็สมเจตนาความมุ่งหวังคือทั้ง6 กษัตริย์ได้กลับมาพบกันนี้จึงได้ยกเป็นอุปมาให้ญาติโยมได้เห็นถึงความเกิดของสุขและทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นอย่างนี้สลับปรับเปลี่ยนกันไปพ
พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงอริยสัจสี่คือทุกขอริยสัจทุกขสมุทัยอริยสัจทุกขนิโรธอริยสัจและทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเพื่อประโยชน์แก่การบรรลุโลกุตรธรรมอันเป็นจุดหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาอริยสัจสี่ประการนี้เป็นหลักธรรมสำหรับบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่ควรศึกษาควรรู้และควรปฏิบัติตามเพื่อความสิ้นไปของกิเลสทั้งหลายและเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารครั้งพุทธกาลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตักเตือนภิกษุทั้งหลายเสมอว่าเพราะไม่ได้ตรัสรู้ไม่เข้าใจในอริยสัจเหล่านี้ตถาคตและพวกเธอจึงเร่ร่อนไปในภพทั้งหลายสิ้นกาลนานโดยตรัสว่าชนเหล่าใดทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทั้งพาลและบัณฑิตทั้งมั่งมีทั้งขัดสนล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้าภาชนะดินที่ช่างหม้อทำทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งสุกและทั้งดิบย่อมมีความแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นสังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะมีมากมายถึง 84,000 พระธรรมขันธ์แต่ก็รวมลงในอริยสัจสี่นี้ทั้งหมดดุจเดียวกับอริยสัจธรรมสี่ประการได้แก่ข้อที่หนึ่งทุกขอริยสัจความทุกข์ได้แก่การเกิดแก่ตายและประสบกับสิ่งอันไม่พึงประสงค์หรือไม่น่าปรารถนาอันพลัดพรากจากสิ่งที่รักความปรารถนาที่ไม่สมหวังเป็นทุกข์โดยย่ออุปาทานขันธ์ห้านั้นเป็นทุกข์สองทุกขสมุทัยสัตว์เหตุเกิดแห่งความทุกข์ได้แก่ตัณหาสามคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอันทำให้เกิดในภพใหม่อีกสามทุกขนิโรธอริยสัจความดับทุกข์ได้แก่การดับตัณหาไม่เหลือด้วยมรรคคือวิราคะสละคืนไม่พัวพันและสี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางได้แก่มรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่เป็นอริยสัจนะจำไว้ง่ายๆก็คือว่าถ้าไม่อยากมีทุกข์ก็ต้องไม่เกิดเกิดแล้วต้องมีทุกข์แน่ๆแต่แน่นอนที่สุดก็คือวิธีที่เราจะอยู่ได้ก็คือต้องตัณหามันเกิดตัณหามันเกิดเขาเรียกว่าตัณหาทำให้ตาหันหันหน้าหันหลังหันลีหันขวางแต่แน่นอนเมื่อมีความต้องการเกิดขึ้นเรียกว่ากามตัณหาแน่นอนเมื่อมีความต้องการเราก็ต้องมองดูว่าความต้องการนี่มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ไหมเห็นคนอื่นเขาได้อย่างนั้นเขาดีอย่างนี้เขามีสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็อยากจะเป็นอย่างเขาแต่ในขณะเดียวกันเราต้องมองว่าเรามีความพร้อมไหมภาวะตัณหาก็คืออยากมีอยากเป็น
นี่ก็เหมือนกันถ้าอยากมีอยากเป็นจนเกินพอดีจนเกินความสามารถของเราไม่เป็นลักษณะสายกลางเราก็ทุกข์แน่นอนแล้วส่วนแล้ววิภวะตัณหาก็คือเมื่อปรารถนาสิ่งใดเมื่อไม่ได้สิ่งนั้นก็มีปัญหาอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความพอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญในหลักของอริยสัจพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสอริยสัจกถานี้ทรงตรัสถึงความจริงอันประเสริฐเป็นความจริงที่มีอยู่คู่กับโลกอย่างนี้อยู่เสมอแต่ไม่มีใครเห็นจนกระทั่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้คือทรงได้รู้และเห็นจริงแล้วชี้ให้เราดูพระองค์ทรงตรัสเรื่องทุกข์เป็นเรื่องแรกเป็นสำคัญเพื่อแสดงให้เราท่านทั้งหลายได้ทราบว่าชีวิตนี้มันมาคู่กันกับความทุกข์เพียงเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์แล้วทุกคนในโลกก็ล้วนแต่มีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นความจริงอันประเสริฐดังกล่าวมานี้ไม่มีการหนีความทุกข์ไม่ใช่การหนีความทุกข์แต่เป็นการเรียนรู้ความทุกข์รู้เหตุเกิดแห่งทุกข์รู้ทางที่จะดับทุกข์ทุกขอริยสัจเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ทุกขสมุทัยสัจเป็นธรรมที่ควรละทุกขานิโรธสัจเป็นธรรมที่ควรทำให้แจ้งทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นธรรมที่ควรเจริญควรความทุกข์นั้นคืออุปสรรคและปัญหาที่เมื่อเกิดขึ้นก็ต้องตั้งสติกำหนดรู้ให้ได้และใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือพิจารณาไตรตรองหาทางออกให้ได้เป็นธรรมดาของธรรมชาติมารไม่มีบารมีไม่เกิดนี่เป็นเรื่องสำคัญมันสร้างบารมีให้กับตนมั่นคงในพุทธศาสนามีศีลธรรมประจำใจมีการเสียสละแบ่งปันสรรให้พัฒนาจิตใจของตนให้สูงส่งจนเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะที่เป็นจริงของโลกว่าไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนเปลี่ยนแปลงแปรผันหาแก่นสารอะไรไม่ได้เลยจิตจะต้องอยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลเวลาอันหนึ่งการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาคถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติ ในวาระนี้คณะสงฆ์วัดยานนาวาพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนได้จัดเพื่อเป็นการสืบสารรักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราเพิ่มพูนบุญบารมีและมโนปณิธานอันสูงสุดมุ่งหมายที่จะได้ถวายเป็นราชสักการะราชสดุดีและพระราชกุศลน้อมถวายอุทิศเป็นพระกุศลแก่ล้นเกล้ารัชกาลที่3พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและพระบาทสมเด็จพระบรมราชชนกและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐจึงใคร่ขอเชิญชวนทุกท่านได้พร้อมกันตั้งกัลยาณจิตให้เป็นมหากุศลในครั้งนี้ร้อยรวมกันเป็นประดุจหนึ่งว่าพวงมาลาเพื่อผนึกกันเป็นพละกำลังอันวิเศษและแข็งแกร่งอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยเดชานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกมีพระสยามเทวาธิราชเป็นต้นพึงมารวมกันเป็นตปะเป็นเดชะเป็นปัจจัยอันยิ่งใหญ่น้อมถวายเป็นพระพรชัยมงคลแก่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเจริญสุขสวัสดิ์ทรงพระเกษมสำราญภายใต้พระมหาเสวตฉัตรเพื่อทรงเป็นมิ่งขวัญแห่งประชาราษฎรชาวไทยตราบติรัติการและขอให้รัฐนาวาคือชาติไทยผืนแผ่นดินไทยปราศจากเพศภัยศัตรูหมู่มารทั้งหลายจงพ่ายแพ้ให้ชาติไทยอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองและวัฒนาสลาภรณ์สืบต่อไปเทศนาปริโยสาเนในอวสานแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์วัดยานาวาขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทั้งที่เป็นคนใกล้ชิดวัดยานาวาหรือไม่ก็ตามที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลฟังเทศน์มหาชาติในครั้งนี้ขอจงได้มีโสมนัสยินดีในบุญกุศลที่ได้สร้างทานที่ได้ให้ทานทำบุญบัดนี้บริบูรณ์เพิ่มพูนทุกประการแล้วแสดงให้เห็นถึงแก่นแก้วคุณงามความดีทางพุทธศาสนาโดยแท้ท่านมหาอุบาสกอุบาสิกาผู้ตั้งมั่นในปัสสาทศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยไม่คลอนแคลนอัตมภาพขอตั้งกัลยาณจิตอ้างเอาคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกทั้งพระบารมีธรรมของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่3ในและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันพึงมารวมกันเป็นตปะเป็นเดชะปกป้องคุ้มครองให้ญาติโยมทุกท่านจงเป็นผู้นิราชร้างห่างหายภัยพิบัติอุปัตถวันตรายมีพลานามัยสมบูรณ์มีสติปัญญาดีและเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของตนเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่ไม่เหลือวิสัยและประกอบชอบธรรมขอสิ่งนั้นจนสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเถิดเอวังก็มีด้วยประกาศนี้ สาธุการแสดงในการอริยสัจในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลีเพื่อให้รู้ถึงอัตชีวประวัติของพระเวสสันดรที่ผ่านเรื่องราวมามากมายสรุปลงในอริยสัจสี่ดังที่ปรากฏให้ทั้งหลายได้รับทราบจากนี้เชิญทานบดีผู้แทนทุกท่านได้
ตั้งใจกรวดน้ำแล้วก็รับพร เชิญญาติโยมตั้งใจกรวดน้ำรับพรเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ท่านทั้งหลายได้ใส่ใจในการสร้างบุญบารมีกับวัดยานนาวาของพวกเรา โดยเฉพาะบุญมหาชาตินี้เป็นบุญที่สำคัญถือว่าได้บุญได้กุศลเสียสละแบ่งปันสรรให้ตั้งใจนะยะถาวาริวะหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังปะเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสนิจจังบุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุกันอริยสัจได้จบลงโดยผู้นำบุญท่านอาจารย์พระครูวัชรธรรมพิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวาพระครูวินัยธรจัตพลกามชินโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวาได้จบลงจากนี้จะได้เจริญพรทานบดี3ชุดด้วยกันในการเข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศและขอประชาสัมพันธ์ทั้งหลายได้รับทราบว่าอย่าเพิ่งจบยังไม่จบอย่าเพิ่งเรียบกลับบ้านเพราะมีผลไม้อันเป็นมงคลจะมอบให้ก่อนจะถึงตรงจุดนั้นนะก็จะได้ชมการแสดงปิดท้ายของน้องๆนะเพราะว่าตั้งใจมาแล้วนะจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานนาเวศสุดท้ายอีกทีหนึ่งในโอกาสนี้เจริญพรฐานบดีผู้มีนามดังต่อไปนี้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศชุดที่1ขอเจริญพรคุณมยุรีนวรัตโนภาสและคุณพัชรีหลินวัฒนาทั้งสองท่านได้เข้าถวายกับปิยพันธ์บูชาธรรมกันเทศในชุดที่1ขอเจริญพรชุดที่2ในการเข้าถวายกับปิยพันธ์เจริญพรคุณสรัญพรพิมพาและคุณสายสุริยาทิติกุลเศษจากศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวิทย์วัดจันทวาเข้าถวายกับปิยพันธ์ในชุดที่2และชุดที่3เนื่องด้วยคณะสงฆ์วัดจันทวาวัยยาวัจกรอุบาสกอุบาสิกาได้ร่วมกันในการครั้งนี้ทำบุญกองทุนพระภิกษุอาพาธวัดจันทวาโดยปัจจัยที่ได้ในวันนี้จำนวน 30,000 บาทจะได้ถวายในเมตตาด้วยคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลีเป็นผู้รับไว้ขอทั้งหลายได้สาธุเพื่อเป็นผู้มีสุขภาพดียังดังไม่พออันนี้ดังเกินไปแล้วนะ เจริญพรสมาคมส่งเสริมความเจริญของพุทธศาสนาโดยการนำของคุณบรรเสนีวงศ์นัชยาท่านอาจารย์พระครูโกศลนิวิบูลย์กิจวิปัสสนาผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจันทวาซึ่งได้ร่วมกันคณะสงฆ์วัดจันทวาวิยาวัจกรอุบาสกอุบาสิกาตั้งกองทุนช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ผู้อาพาธรวมทั้งสามเณรด้วยที่วัดจันทวาก็ถือว่าได้ทำบุญเป็นผู้มีอานิสงส์จะได้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะก่อนที่เราจะรับชมการแสดงแล้วก็มอบผลไม้ให้ถามจริงๆผลไม้มงคลรับไม่รับจริงไหมถ้าจะรับจริงต้องท่องคาถาที่หลวงพ่อเทศสักครู่ก่อนท่องให้ได้ว่าตามอาตมาทุสะนิมะถ้าจำได้ว่าพร้อมกันดังๆเริ่มมีแต่คนรวยเป็นเศรษฐีทั้งนั้นเลยทุย่อมาจากอะไรฮัลโหลทุย่อมาจากทุกข์สะย่อมาจากอะไร
สมุทัยนิย่อมาจากอะไร มะย่อมาจากอะไร โยมเก่งขนาดนี้ยังมาฟังธรรมอีกเหรอโยมนะต่อจากนี้นะ ก่อนที่จะได้รับผลไม้อันเป็นมงคล น้องๆเยาวชนตั้งใจมาดี อยากจะปิดท้ายด้วยการแสดงเพื่อให้ท่านทั้งหลาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อวันนี้ทั้งวันนะจะขออนุญาตลาญาติโยมทานบดีก่อนรับผลไม้นะหลวงพ่อก็อยู่ข้างหลัง นะหลวงพ่อก็เมตตาก็ขออนุญาตนะพักนะก็เลยให้ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์เป็นผู้แทนคณะสงฆ์ในการมอบผลไม้ให้ ต่อจากนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเยาวชนในการให้ดังๆอีกครั้งหนึ่งเสียงไม่ขึ้นอ่ะดนตรีอ่ะนั่งอย่าเพิ่งลุกนั่งเลยนักแสดงไม่ยังไม่ได้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันได้ไหมตรงนี้จะไปยังไง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เนื่องจากไม่ยังไม่ดังนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอดใจรอสักแป๊บหนึ่งนะน้องๆมีความตั้งใจฝึกซ้อมให้โรงเรียนมาหลายรอบพ่อพระเวสสันดรลูกพ่อต้องลงโทษเจ้า ตามคำเรียกร้องของชาวเมือง บัดนี้ทุกอย่างได้ขี้คายกลับร้ายกลายเป็นดี ช้างปัจจยานาเคนที่ได้มอบให้พราหมณ์นั้น ก็กลับมาสู่พระนคร
ผลบุญที่ทำไว้สำแดงฤทธิ์ความดีไม่เสื่อมคลายพ่อขออนุโมทนาบุญในการครั้งนี้ด้วย แม่ก็เช่นเดียวกัน ขออนุโมทนาบุญแก่พระเวสสันดรและพระนางมัตสีคู่บุญบารมีของลูกด้วย บัดนี้เลิกษ์งามยามดี ดีทีสุขสวัสดิ์ข้าพระเจ้าสัญชัย ขอสละราชสมบัติ ให้แก่พระเวสสันดรและพระนางมัตสีผู้เป็นพระชายาเพื่อเสวยราชสมบัติสืบต่อไปกันหาและชาลีหลานย่ามานี่สิลูก มาชมระบำรำฟ้อนเพื่อเฉลิมฉลองในการนี้เถิด
เสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนนักแสดงจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานเวทในการครั้งนี้สาธุเป็นอย่างยิ่ง ก็ถือว่าแสดงได้สมกับความตั้งใจที่ฝึกกันมาหลายวันนะเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะผู้ใหญ่ใจดีจะขอมอบทุนการศึกษาให้นะให้กับใครนะเป็นผู้แทนรับก็แล้วกันนะท่านทั้งหลายเดี๋ยวก่อนที่จะได้ประกาศยอดนะให้เราได้กราบลาพระก่อนประกาศยอดแล้วก็รับเพราะว่าบางท่านบางคนก็อยู่ไกลนะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งหน่อยกับคนที่หัวใจเป็นเศรษฐีทุกท่านที่ได้มาร่วมในงานครั้งนี้นะสาธุคุณพัชรีลินวัฒนาอุบาสิกาอีกท่านหนึ่งของวัดจันทวาวันนี้เมื่อวานนี้ก็ดีวันนี้ก็ตามอยู่ครบเลยนะทั้ง13กันนะแล้วก็รวมทั้งกันที่14กันอริยสัจด้วยนะคุณมายุรีนวรัตโนภาสโดยเฉพาะขาดไม่ได้เลยที่ใส่เสื้อสีม่วงๆนะฮะสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนาที่อุปถัมภ์อุปถากวัจนวาด้วยดีเสมอมานะสาธุต่อไปก็จะได้กราบลาพระแล้วก็มอบผลไม้อันเป็นมงคลให้นะกราบลาพระก่อนประนมมือขึ้นนะลาพระพร้อมกันอะระหังสัมมาสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเดี๋ยวให้ทุกท่านนั่งตัวตรงหลับตาลงเบาๆขอเวลาสัก1 นาทีเพื่อประกาศยอดทั้งหมดไม่แน่บางทีอาจอยู่ตรงนี้3 ตัวหน้าของคนเป็นเศรษฐี3 ตัวหลังของคนเป็นโคตรเศรษฐีจำให้ดีหลับตาลงก่อนทำใจให้สบายบุญเกิดจากกิจความศักดิ์สิทธิ์เกิดจากใจ2 วันที่ผ่านมานี้ให้เป็นกลาผลอันยิ่งใหญ่ให้ทั้งหลายได้พบพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5ที่จะได้มาประสูติหลังจากสิ้นสุดศาสนาของพระสมณโคดมหลับตาทำใจให้สบายยอดเงินทำบุญกันเทศมหาชาติวัดจันทวาวันเสาร์ที่27 กันยายนกันทศพร 24,300 บาทกันหิมพานต์ 6,847 บาททานกัน 64,300 บาทกันวรรณประเวศ 126,200 บาทกันชูชก 100,000 บาทกันจุลพล 43,571 บาทกันมหาพล 1,1756 บาท
รวมวันเสาร์วันแรกได้ปัจจัย 790,000 ขออภัย 7,9,974 บาท วันอาทิตย์วันนี้ 28 กันยายน กันกุมาร 72,430 บาท ใครสาธุดังให้มีสตังค์เยอะๆนะ กันมัดสี 137,322 บาท กันสักกะบับ 166,800 บาท กันมหาราช 2,8,059 บาท กันฉอกษัตริย์ 63,800 บาท กันนครกัน 161,700 บาท กันอริยสัจเพิ่งเสร็จไปสักครู่นี้ 53,789 บาท รวมทั้ง2 วันเป็นปัจจัยสุทธิทำไมโยมเงียบจังอ่ะ1,583,865 บาท สาธุดังๆ สาธุ1583865นะจดไว้